สวัสดีครับสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่งานสัมมนาออนไลน์ของกรุงศรีนะครับในหัวข้อ Driving Technology Sector Despite a Rise of COVID-19 ครับเราจะมาค้นหาโอกาสในการลงทุนในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีไปพร้อมๆกันนะครับท่ามกลางวิกฤตโควิด -19 ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ในช่วงต้นปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันซึ่งในช่วงเวลาแบบนี้เองก็จะเป็นจังหวะและก็โอกาสที่น่าสนใจมากๆครับวันนี้ผมอีกบรรพต ธนาเพิ่มสุขพิธีกรด้านเศรษฐกิจและการลงทุนจากไทยรัฐทีวีช่อง 32 และ TNN ช่อง 16 นะครับก็จะรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับซึ่งวันนี้ครับที่ผมบอกว่าเป็นจังหวะที่ดีมากๆเพราะว่าในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเจนนะครับว่ากลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยนะครับมีการปรับตัวลงมาแรงพอสมควรนะครับ 2-3 วันรวมๆกันก็เกือบ 10% แล้วแต่ถ้าว่าย้อนกลับไปดูตั้งแต่ต้นปีจะเห็นว่าเป็นกลุ่มที่น่าสนใจมากๆครับบางช่วงอาจจะปรับตัวลงไปก็จริงแต่สุดท้ายกลับขึ้นมาได้นะครับแต่ว่าจังหวะณเวลานี้มีโอกาสที่จะกลับขึ้นมาได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรวันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญ3ท่านด้วยกันนะครับมีบางท่านก็จะไลฟ์สดมาจากทางด้านของต่างประเทศกันด้วยนะครับท่านแรกนะครับ Mr. Ben Bay Product Strategist from BlackRock นะครับ and the next speaker is Mr. Nick Beecroft Portfolio Specialist from T.Rowe Price and last but not least คุณเกียรติศักดิ์ปรีชาอนุสรณ์นะครับท่านผู้อำนวยการการลงทุนทางเลือกจากบลจ.กรุงศรีบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงศรีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่เลี้ยงคุณเกียรติศักดิ์แล้วก็ทั้ง2ท่านนะครับที่วันนี้เราไลฟ์กันสดๆจากประเทศสิงคโปร์ด้วยนะครับและสำหรับในช่วงนี้เองแขกผู้มีเกียรติท่านไหนนะครับถ้าหากว่าอยากจะถามคำถามผู้เชี่ยวชาญนะครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาได้บริเวณด้านข้างของหน้าจอของท่านนะครับที่เขียนว่า Q&A นะครับก็จะมีช่องอยู่ด้านล่างสามารถพิมพ์เข้ามาได้จะเป็นภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้นะครับแล้วแต่ที่ท่านจะสะดวกนะครับนอกเหนือจากนี้นะครับท่านไหนถ้าหากว่าอยากจะดาวน์โหลดตัว PDF ตัวสไลด์ของท่านวิทยากรทั้ง3ท่านนะครับก็สามารถสแกน QR Code ได้อยู่บริเวณด้านล่างนะครับทางด้านของซ้ายมือของแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับเอาละครับสำหรับในช่วงนี้เริ่มต้นกันที่ทางด้านของพี่เลี้ยงคุณเกียรติศักดิ์กันก่อนนะครับเห็นว่าหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีในช่วงที่ผ่านมาโอ้โหต้องบอกว่าเป็นพระเอกเลยแหละนะครับตั้งแต่ต้นปีหุ้นกลุ่มอื่นๆนั้นมีการปรับตัวลงไปกำไรเนี่ยหายไปหมดเลยเพราะเจอโควิด -19 เศรษฐกิจชะลอตัวลงไปหลายประเทศจะเรียกว่าพังเนี่ยก็คงเรียกไม่ผิดนะฮะเพียงแต่ว่ากลุ่มนี้สิครับพอไตรมาสที่1ประกาศผลประกอบการออกมาโอ้โหเติบโตได้ไตรมาสที่2ก็เติบโตได้นะครับเดี๋ยวให้พี่เล็กลองไล่เรียงกันหน่อยนะครับว่าย้อนกลับไปเนี่ยสำหรับตัวภาพรวมเลยนะครับกลุ่มนี้ทำไมถึงน่าสนใจในมุมของพี่เล็กแล้วก็ตัวเลขสถิติที่มีอยู่ครับก็กลุ่มเทคนะถ้าเราพูดถึงกลุ่มเทคเนี่ยก็มีความน่าสนใจค่อนข้างเยอะนะฮะเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเพอร์ฟอร์มนะครับผลการดำเนินงานเนี่ยค่อนข้างดีนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพใหญ่ก่อนให้เห็นภาพแมกกะเทรนด์นะของตลาดหุ้นโลกก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตว่าทำไมแม้กระทั่งในช่วงโควิดเนี่ยนะฮะโควิดก็ทำอะไรกลุ่มเทคไม่ได้นะครับเราลองไปดูในภาพผลตอบแทนของตลาดหุ้น S&P นะครับในรอบ5ปีที่ผ่านมาจะเป็นแท่งสีส้มนะเห็นขึ้นมา40กว่า%นะครับ S&P เองเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนก็ทราบนะว่าเป็นตลาดหุ้นหนึ่งที่ค่อนข้างแข็งมากๆนะโดยเฉพาะถ้าเรามาเปรียบเทียบกับตลาดหุ้นไทยนะก็จะเห็นได้ว่าเพอร์ฟอร์มแล้วก็แข็งมากๆนะครับแต่ว่านะฮะตลาดหุ้น S&P ที่ขึ้นมาเยอะๆเนี่ยนะฮะปรากฏว่ามาจากหุ้นที่เป็นกลุ่มเทคแล้วก็กลุ่มที่เป็นอีคอมเมิร์ซนะครับอาจจะเป็นกลุ่มคอมเมิร์ซแต่ว่าไม่ได้อยู่ในกลุ่มเทคละนะแต่ว่ามันก็คืออินเทอร์เน็ตมันก็คืออีคอมเมิร์ซนั่นแหละคิดรวมกันเนี่ยนะฮะน้ำหนักของกลุ่มเทคแล้วก็อีคอมเมิร์ซเนี่ยคิดเป็นประมาณ 78%นะฮะของตัวผลตอบแทนที่ตลาดหุ้น S&P เนี่ยทำได้ในรอบ5ปีที่ผ่านมานะครับแล้วผมก็เชื่อว่าภาพเนี่ยก็คงจะยังเป็นแบบนี้ต่อไปนะก็จะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราควรที่จะจึงมี position นะครับในส่วนของกลุ่มเทคนะเพราะว่ามันเป็นเทรนด์ใหญ่ของตลาดหุ้นโลกนะครับแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับไม่ใช่เพราะว่าเป็นเรื่องของการคาดหวังนะมองว่าโอ้มันทุกคนออนไลน์นะฮะหรือว่าเป็นเรื่องของการเก็งกำไรหรือ speculate นะครับเห็นว่าขึ้นจะซื้อตามไม่ใช่นะฮะเพราะว่ามันเกิดจากเรื่องของตัวพื้นฐานผลประกอบการซึ่งถือว่าเป็นตัวที่สำคัญที่สุดของการลงทุนในหุ้นนะครับมันออกมาดีจริงๆนะครับในเรื่องของตัวพื้นฐานภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้เนี่ยคือกำไรนะกำไรผมทำเป็นย้อนหลังไป4ไตรมาสเป็น actual ด้วยนะไม่ได้เป็น forward นะครับโดยที่ผมปรับให้ปลายปี 2015 ก็คือผมใช้5ปีนะย้อนกลับไป5ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมให้เป็นเบสเท่ากับ100นะครับโดยสีดำเนี่ยก็คือเป็นกำไรนะเป็นกำไรของกลุ่มเทคในตลาดหุ้น S&P นะครับแล้วก็สีเหลืองเนี่ยก็คือกำไรของตลาดหุ้น S&P ทั่วไปนะมีทุกเซกเตอร์รวมกันนะครับปรากฏว่านะฮะจาก100เนี่ยถ้าเราทำเป็นฐานเท่ากันนะที่100เมื่อปลายปี 2015
นะครับณปัจจุบันเนี่ยกลุ่มเทคขึ้นมาเท่าไหร่นะ170นะน่าจะ170กว่าได้นะครับซึ่งถือว่าก็สูงนะครับขณะเดียวกันฮะถ้าเราไปดูสีเหลืองเนี่ย S&P ขึ้นมา110กว่าแค่นั้นเองนะครับห่างกันเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับนั่นก็เป็นสาเหตุที่ว่าทำไม 78% ของ Return ของ S&P เนี่ยมันมาจากกลุ่มเทคกับ E-commerce ก็ภาพนี้แหละฮะที่จะเป็นภาพที่ตอบโจทย์ว่ากำไรมันมาจริงนะพื้นฐานมันมาจริงแล้วมันก็โตได้ดีกว่าตลาดจริงๆนะครับคราวนี้เรามาภาพเราตัดกลับมาที่ปีนี้นะครับปรากฏว่ากลุ่มเทคเราอย่าเพิ่งไปนับ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับถือว่าเพอร์ฟอร์มได้ดีมากนะฮะร้อนแรงมากๆทำนิวไฮกันเป็นว่าเล่นทีเดียวนะครับอย่าง Apple เองก็กลายเป็นหุ้นตัวแรกที่ Market Cap เกิน2ล้าน US ดอลลาร์นะครับมูลค่าตลาดนะฮะปรากฏว่าถ้าเราไปดูนะครับในช่วงไตรมาส1เนี่ยหุ้นที่เป็น Defensive เนี่ยเพอร์ฟอร์มนะเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เกิดโควิดช่วงแรกๆนะครับกลุ่มเทคก็เพอร์ฟอร์มไปกับเขาด้วยนะครับพอเป็นไตรมาส2เนี่ยมันจะเป็นกลุ่มที่เราเรียกว่ากลุ่ม cyclical คือกลุ่มวัฏจักรเพราะว่าเขาเป็นการเกรงว่าเดี๋ยวโควิดมันผ่านจุดพีคไปแล้วนะพีคในแง่ sentiment นะไม่ได้ในแง่ของคนที่ติดเชื้อจริงๆนะครับเป็นเรื่องของการล็อกดาวน์ที่พีคไปแล้วนะครับกลุ่ม cyclical วัฏจักรเนี่ยมันก็มานะเพราะว่ามันมาตามการเกรงว่าเดี๋ยวเศรษฐกิจจะฟื้นหรือว่าผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับปรากฏว่ากลุ่มเทคก็ยังติดไปกับเขาก็ยัง outperform กับเขาไปด้วยคือ defensive มาก็ outperform cyclical มากลุ่มเทคก็ outperform นะครับสาเหตุก็เพราะว่าเรื่องของผลประกอบการนะฮะเมื่อกี้เราดูเป็นภาพใหญ่ปรากฏว่าในระยะสั้นน่ะก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันนะครับงบไตรมาส1ไตรมาส2เนี่ยก็ทำมาอยู่ในระดับที่ดีกว่าตลาดทั่วไปนะครับอยู่ในระดับท็อปของอุตสาหกรรมเช่นเดียวกันนะแล้วก็ถ้าเราไปดูในปีนี้นะถ้าคาดการณ์ทั้งหมดในปีนี้เนี่ยนะครับปีนี้เราอยากให้ท่านนักลงทุนสังเกตดูดีๆนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นกองหุ้นไหนที่มันเพอร์ฟอร์มในปีนี้ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมหรือว่าจะเป็นรายประเทศก็ตามเนี่ยตัวที่เพอร์ฟอร์มดีๆในปีนี้เนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นตลาดหรือว่าอุตสาหกรรมที่ earning ดีทั้งนั้นเลยปีนี้เป็นปีแห่งการเลือกนะ earning ดีๆแล้วลองดูกลุ่มเทคสิครับว่าถ้าเราดู EPS growth ตรงกลางนะในปี 2020 ตรงกลางเนี่ยนะฮะที่ถ้าเราดูปีนี้เนี่ย S&P เนี่ยอาจจะลบไป 20% ได้นะครับกำไรลดลงแต่กลุ่มเทคเนี่ยยังสามารถบวกได้ 7%เนี่ยส่วนทางกันเพราะฉะนั้นผมก็จะกลับมาตอบโจทย์ทำไมว่าในช่วงระยะสั้นในปีนี้นะเทคก็ยังมาหลายท่านอาจจะมองมันเป็นเรื่องการเก็งกำไรเขามองว่ามันเป็นวินเนอร์มันเป็นเรื่องของการออนไลน์แต่จริงๆแล้วเนี่ย earning มันซัพพอร์ตแล้วมันเดลิเวอร์ได้แล้วมันก็มาจริงด้วยซ้ำนะครับอันนี้ก็จะตอบโจทย์ว่าทำไมถึงดีทั้งระยะสั้นระยะยาวโควิดก็ทำอะไรไม่ได้ครับผมครับแล้วจริงๆก็เป็นผลบวกซะด้วยซ้ำนะครับในเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภคที่มีการเปลี่ยนแปลงไปเอาง่ายๆอย่างพวกเราแล้วกันณเวลานี้ที่เราทำสัมมนากันอยู่เนี่ยนะครับก็เป็นสัมมนาออนไลน์นะมันก็เป็นส่วนหนึ่งอยู่เหมือนกันแล้วก็ใช้ในเรื่องของแพลตฟอร์มของบริษัทต่างๆที่อยู่ในกลุ่มเทคโนโลยีเหล่านี้เหมือนกันใช่ครับเมื่อคืนผมก็ใช่เหมือนกัน9เดือน9อ๋อครับจัดโปรโมชั่นไปเต็มที่เลยจัดโปรโมชั่นฮะก็เป็นอันที่ส่งเรื่องอีคอมเมิร์ซเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นกำไรของบริษัทเหล่านั้นก็มาจากคุณเลี้ยงด้วยส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งน้อยมากครับส่วนน้อยมากครับอันนั้นคือในแง่ของมุมมองสิ่งที่เราเห็นนะครับว่าในเรื่องของตัว market price นะครับหรือว่าราคาในตลาดที่มีการปรับตัวค่อนข้างจะ outperform ในกลุ่มอื่นๆเซกเตอร์อื่นๆเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งนั่นแหละครับก็เป็นผลมาจากการที่กำไรของเขามาจริงๆมันต่างจากในรอบฟองสบู่ในรอบก่อนหน้านั้นนะครับในช่วงปี 2000 นะครับที่ฟองสบู่ .com รอบนั้นเป็นการเก็งกำไรซะเป็นส่วนใหญ่เดี๋ยวในช่วงต่อไปก็จะกลับมาทางด้านของคุณเรียกคุณเกียรติศักดิ์เพิ่มเติมในเรื่องของ valuation นะครับเอาละครับสำหรับในช่วงนี้เดี๋ยวมาทางด้านของคุณนิกจาก T.Rowe Price กันบ้างนะครับ Let me turn to คุณนิกfrom T.Rowe Price, right? There are a lot of, fundamentally supported in the technology sector. For example, like in terms of the earnings, in terms of the revenue growth and stuff like that. So, but however, there are a lot of negative issues. For example, like regulations in terms of like antitrust, digital taxes and stuff. So, how would those factors affect the tech giants, in your view? Yes, I mean, absolutely. I'm sure your audience today will have read multiple headlines in the newspapers over the past couple of years about the increased regulatory burden that these companies are facing. And a company like Facebook, for example, has been a really popular punching bag in the newspapers over the past 2 years.
there are lots of different areas through which these companies are facing potential regulation. We list some of those on the left-hand side of the slide here. And on the right-hand side, we really try to talk about just how much uncertainty there is around the timing, the details and the timing of the type of regulation that could be faced. So we really think clients should be focusing on the long-term story here. And I think in summary, if I could leave our audience with 3 key takeaways on the whole sort of regulatory issue. The first one is that regulatory noise is here to stay. As investors in tech companies, we need to get used to living with regulatory noise surrounding these stocks. The second point is that the regulatory process, major regulation, is likely to take many, many years to pass through. We could have years and years of court cases that these companies are tied up in. That could be longer than most of our investment horizons. And the third takeaway really is that in the meantime, these companies are at the forefront of digitalization and are likely to continue to offer really attractive growth. And we would encourage our clients not to miss out on that growth opportunity and not to get too concerned with the regulatory headlines that they read. ครับสำหรับในช่วงนี้เดี๋ยวผมจะแปลแบบสั้นๆนะครับจะได้เข้าใจตรงกันนะครับสำหรับทางด้านของคุณนิกเองก็มองนะครับปัจจัยที่เข้ามากระทบกับหุ้นกลุ่มเทคอย่างหนึ่งเลยที่เราต้องติดตามกันก็จะมีเรื่องของกฎระเบียบกฎหมายต่างๆเรื่องของการผูกขาดเรื่องของภาษีดิจิทัลอะไรต่างๆมันจะเป็นเรื่องของความตึงเครียดแล้วใช้คำว่า noise นะครับคือเข้ามารบกวนเพียงแค่ระยะสั้นๆเท่านั้นนะครับแต่มันก็มีคีย์เวิร์ดอยู่บางข้อนะครับเช่นมันมีเรื่องความไม่แน่นอนเยอะแยะมากมายแล้วสิ่งเหล่านี้เราต้องชินนะครับถ้าสมมติว่าเราอยากจะเข้าไปลงทุนในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเหล่านี้นะครับเพราะว่ามันเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับเรื่องของกฎระเบียบแต่ละประเทศที่เขาจะเอามาใช้บังคับกับกลุ่มเทคโนโลยีเข้ามากวนใจบ้างอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่ามันจะอยู่กับเราได้นานสักแค่ไหนไม่มีใครตอบได้นะครับเพราะว่ากฎระเบียบแต่ละอย่างที่เอาออกมาใช้เนี่ยนะครับมันก็จะมีการปรับเปลี่ยนกันไปขึ้นอยู่กับรัฐบาลแต่รัฐบาลที่ขึ้นมาดำรงตำแหน่งนะครับซึ่งเดี๋ยวอเมริกาเขาจะมีการเลือกตั้งด้วยใช่ไหมครับนอกจากนี้นะครับสิ่งที่เราต้องติดตามกันต่อคือในเรื่องของตัวกลยุทธ์แรงต่างสำหรับการลงทุนในหุ้นกลุ่มนี้ครับเราต้องเน้นนะครับว่าเราควรจะต้องลงทุนระยะยาวๆเพราะว่ากลุ่มนี้เองถึงแม้ว่าจะมีความไม่แน่นอนระยะสั้นก็จริงนะแต่ว่าในระยะกลางระยะยาวจะเห็นว่า earnings นะครับหรือว่าตัวกำไรเนี่ยก็เติบโตอย่างก้าวกระโดดมาเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราลงทุนระยะยาวที่มากเพียงพอเราก็จะสามารถผ่านพ้นในช่วงเวลาที่อาจจะมีความเสี่ยงเหล่านั้นไปได้นั่นเองนะครับ Anything else you would like to add on this point? No, I think we can move on. Thank you. Okay, นะครับ and the next question would be for คุณเบน from BlackRock. There is another issue related to the technology stock, for example, like the increasing tension between the giants, for example, like the China and also the States. So would you elaborate on the effect on the technology stocks? Yeah, sure. Actually, the tension between China and the U.S. is visible and the imminent issue within the technology space. It has some disruptive effect in the past, like 1 to 2 years, some supply chains. So we do acknowledge that. Our view is this kind of trend going to continue in the remainder of 2020, and actually can go beyond that. Our expectation of the future technology world actually can be divided into 2 groups. One is China technology-centric. The other one is U.S. technology-centric. Actually, each of the group can have their own market. But in our view, it is not necessarily bad for the technology stocks or technology companies. On one hand, we believe that China, given the recent tariff or the ban to Huawei, they actually want to develop their own technology to reduce the reliance on the U.S. tech space. On the other hand, from the U.S. company's perspective, they actually may revisit their over-reliance of some of the component supply from Chinese companies. And given the tariff and the lockdown policies in China in the beginning of the year, so they want to relocate some of the supply chain elsewhere. So it is happening. Why we think it is not necessarily bad, because actually a lot of local players can have a better room to grow in this kind of scenario.
For example, a lot of Chinese semiconductors companies may grow given that actually they have the supply issues with the US. So actually a lot of actually the end demand companies, they actually have to rely on that domestic supply. So we do see some companies can gain market share in this kind of scenario. Of course, the active management approach is very important. So we will try to select the companies may benefit and avoid the companies may lose some of the market share there. Here is one chart showing that the R&D spending, China has been overtaking US as the number one R&D spending country in the world to reflect how ambitious some of the tech companies in China, they want to grow. Please. ครับสำหรับชาร์ตนี้นะครับสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีนะครับทางฝั่งของจีนเองเนี่ยก็มีการใส่เงินเข้าไปทางฝั่งของ R&D เยอะพอสมควรเดี๋ยวผมจะกลับมาจุดนี้นะครับสิ่งที่เราเห็นในช่วงที่ผ่านมาคือเรื่องของความตึงเครียดครับความตึงเครียดระหว่างทางฝั่งของจีนกับประเทศสหรัฐอเมริกาเราเห็นนะครับว่าวันดีคืนดีทางด้านของคุณโดนัลด์ทรัมป์เป็นไงครับก็ออกมาทวีตว่าจะไปแบนบริษัทเทคโนโลยีนั้นบริษัทเทคโนโลยีนี้นะครับ ZTE โดนมาก่อนเลยหัวเว่ยตามมาและเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา SMIC ก็โดนเข้าไปถูกไหมครับอันนี้ก็เป็นบริษัทผลิตชิปที่ใหญ่ที่สุดทางฝั่งของจีนคำถามก็คือว่ามันจะกระทบไหมมันจะกระทบกับกลุ่มเทคโนโลยีอย่างไรเพราะหลายคนก็มีความกังวลเหมือนกันนะครับคำตอบจากคุณเบนนะครับทางฝั่งของ BlackRock เนี่ยท่านตอบอย่างนี้นะครับท่านบอกว่าเอาล่ะถ้ามองในระยะสั้นก็อาจจะมีบ้างเหมือนกันแต่ถามว่ามันมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนจริงๆแล้วไม่จำเป็นจะเป็นผลลบต่อกลุ่มเทคโนโลยีอย่ามองด้านนั้นเพียงอย่างเดียวนะครับถามว่าเพราะอะไรครับพอในช่วงที่ผ่านมาจะเห็นว่าบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ของแต่ละเจ้านะครับเขาไม่ได้ทำธุรกิจเฉพาะในประเทศสหรัฐอเมริกาเท่านั้นเขาไม่ได้ทำธุรกิจเฉพาะในทางฝั่งของจีนเท่านั้นเขาทำธุรกิจอยู่ทั่วทุกมุมโลกนะครับแล้วแต่ละเจ้าเขามีตลาดของเขาเองเอาละครับสำหรับบริษัทเทคโนโลยีจีนที่ไปทำธุรกิจทางฝั่งของประเทศสหรัฐอเมริกาก็อาจจะเจอประเด็นความตึงเครียดเหล่านี้บ้างนะครับเป็นเรื่องธรรมดาแล้วก็อาจจะมีการย้ายฐานการผลิตซัพพลายเชนต่างๆบ้างเป็นเรื่องธรรมดาเพราะมันเป็นเรื่องของความเสี่ยงที่เขาอาจจะต้องมีการบริหารจัดการความเสี่ยงถ้ามันมีความตึงเครียดลักษณะนี้แต่ถ้าหากว่าดูแล้วนะครับ1ตลาดเขามีตลาดของเขาเอง2บริษัททางฝั่งของจีนเป็นไงครับก็ในเมื่อเขาถูกแบนใช่ไหมครับเช่นหัวเว่ยถูกแบนปุ๊บเขาก็มีการพัฒนาพวกระบบหลังบ้านของเขาเองนะครับก็เป็นระบบที่สามารถใช้ภายในของเขาได้นะครับไม่ต้องพึ่งพาสหรัฐอเมริกาในขณะเดียวกัน R&D เมื่อสักครู่นี้ที่ค้างเอาไว้นะครับจะเห็นว่าทางฝั่งของจีนนั้นตัวเลข R&D นั้นมีการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นแบบความชันอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็แซงหน้าประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้อาจจะยังไม่เห็นผลมากมายนักแต่ในอนาคตยังไงก็มาแน่ๆนะครับเพราะว่าการใส่เงินเรื่องของการวิจัยและพัฒนาในวันนี้มันก็จะไปผลิดอกออกผลในวันหน้านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะมองเฉพาะด้านของผลลบในระยะสั้นเพียงอย่างเดียวอันนั้นคือส่วนใหญ่ก็จะมองในมุมนั้นใช่ไหมครับนักลงทุนส่วนใหญ่จะมองว่ามันเป็นผลลบต่อเซนติเมนต์นะแต่มันก็มีด้านบวกอยู่เหมือนกันที่เราควรจะต้องมองหาโอกาสในการเข้าไปลงทุนด้วยนะครับทีนี้ขออนุญาตกลับมาที่ทางด้านของคุณเลี้ยคุณเกียรติศักดิ์นะครับคือจะเห็นว่าหลายๆท่านพอลงทุนในหุ้นกลุ่มเทคเนี่ยเขาจะมีความกังวลเหมือนกันฟองสบู่หรือเปล่า valuation แพงไปไหมนะครับมันน่าลงทุนไหมเพราะนี่ลงมาตั้งเยอะแล้วนะที่เราคุยกันคือลงมาเกือบ 10% แล้วนะเป็นจังหวะในการเข้าไปสะสมหรือยังฮะครับก็เดี๋ยวเราไล่กันไปทีละหัวข้อนะเราจะพูดกันละเอียดเลยในเรื่องของตัว valuation เพราะผมเชื่อว่าเราทุกคนสนใจแหละนะแล้วก็อยากจะมี position ในกลุ่มเทคแต่จะติดว่ามันแพงไปหรือเปล่าซื้อได้ไหมนะครับประเด็นแรกก่อนนะครับที่เราจะมาขยายความกันเนี่ยคือว่ามันเป็นบับเบิลหรือเปล่านะครับวันนี้ก็เห็นหัวข้อข่าวนะครับหลายเจ้าก็บอกนักลงทุนกังวลนะบับเบิลทำให้ขายหุ้นเทคออกมาในช่วง3วันที่ผ่านมา3วันทำการที่ผ่านมานะที่ลงไปเกือบ 10% ผมก็ต้องเรียนก่อนนะฮะว่าถ้าจะเป็นบับเบิลเนี่ยก็อาจจะเป็นแค่บางตัวนะครับเป็นเรื่องของ valuation แค่บางตัวแต่ว่าถ้าเราดูในรายของเซกเตอร์นะฮะในภาพรวมของทั้งตลาดแล้วเนี่ยยังห่างไกลจากคำว่าบับเบิลมากๆนะครับไม่ได้ใกล้เคียงเลยนะครับในภาพที่เห็นเนี่ยจะเป็นตัว PE ratio นะของหุ้นกลุ่มเทคย้อนกลับไปเนี่ยในช่วง .com bubble ในปี 2000 เนี่ยตอนนั้น PE ratio เนี่ย80 เท่านะครับแล้วดูการขึ้นของหุ้นอ่ะมันขึ้นแบบเร็วและแรงมากๆภายในปี2ปีถูกไหมฮะมันขึ้นไปแบบจะเป็นเส้นตรงเลยแต่ว่าในรอบนี้เนี่ยนะฮะก็อาจจะแพงระดับหนึ่งนะเกือบ30 เท่าก่อนที่มันจะลงมานะในช่วงนี้พอดีว่าข้อมูลเนี่ยมันเป็นปลายเดือนสิงหานะครับแล้วก็การขึ้นของมันเนี่ยมันก็ค่อยๆขึ้นนะมันไม่ได้ขึ้นเป็นเส้นตรงเหมือนกับช่วงปี 2000 นะครับมันค่อยๆปรับตัวขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นประเด็นแรกไม่ได้บับเบิลนะอันนี้ห่างไกลมากๆประเด็นนี้ตัดทิ้งได้เลยแล้วที่สำคัญก็คือว่าไอ้ .com bubble เนี่ย
กำไรมันไม่มานะครับแต่ว่าในรอบนี้เนี่ยเมื่อกี้เราฉายให้ดูแล้วเนี่ยว่ากำไรมันมาจริงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่บับเบิลคราวนี้ถ้าไม่บับเบิลแล้วแพงไปหรือเปล่านะครับถ้าเราไปดูตัว forward PE ratio ของตัวกลุ่มเทคเนี่ยมันจะเป็นแท่งสีดำนะครับถ้าเราดูแค่เฉพาะสีดำเนี่ยเราจะบอกว่ามันแพงนะครับเพราะว่าถ้าปลายเดือนก่อนที่มันจะตกมาเนี่ยมัน29เท่านะครับตอนนี้ผมว่าอาจจะเหลือสัก27 27นะ27ประมาณนั้นนะแต่ว่าคราวนี้เนี่ยเราดูแค่สีดำอย่างเดียวเนี่ยมันไม่แฟร์นะครับเพราะว่าในโลกการลงทุนณปัจจุบันตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามันแพงอย่างเงี้ยเหมือนกันหมดเลยนะครับทุกๆอุตสาหกรรมทุกๆประเทศเพราะฉะนั้นเราจะต้องดูตลาดโลกเนี่ยเป็นเบนช์มาร์กเปรียบเทียบกันไปด้วยนะครับก็คือ PE ratio ของตลาดหุ้นโลกเนี่ยมันเป็นสีเหลืองมันก็ขึ้นมาแพงเหมือนกันนะมันไม่ได้ขึ้นมาแต่สีดำนะไอ้สีเหลืองนี่มันรวมเซกเตอร์ที่ดีและไม่ดีเนี่ยมันก็ขึ้นมาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อให้เปรียบเทียบง่ายๆเนี่ยผมก็เลยเอาสีดำหารสีเหลืองเมื่อกี้ไปก็คือเอา forward PE ratio ของกลุ่มเทคเนี่ยหารด้วย forward PE ratio ของตลาดหุ้นโลกนะครับมันจะได้ออกมาเป็นภาพพรีเมียมตามกราฟที่ท่านเห็นนะครับโดยที่ในภาพนี้เนี่ยวิธีการดูแบบนี้นะครับก็คือว่าถ้าในช่วง5ปีที่ผ่านมามันเริ่มจาก 1.0 นะถ้า 1.0 เนี่ยหมายความว่ามันไม่มีพรีเมียมเลยราคามันเท่ากัน forward PE ratio เนี่ยมันเท่ากันนะครับแต่ว่าในช่วง5ปีที่ผ่านมามันก็มีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนมันไปสูงสุดเนี่ยประมาณถ้าแกนทางขวาที่ท่านเห็นคือ 1.4 หมายความว่า PE ratio ของกลุ่มเทคมันแพงกว่าตลาดหุ้นโลกเนี่ย 40% อันนี้คือเรียกว่าพรีเมียมที่มันแพงกว่าที่มันจ่ายไปแต่ว่าณปัจจุบันตอนนี้มันอยู่ 25 1.25 ก็คือ 25% ที่แพงกว่าตอนนี้ผมว่ามันลงมาแล้วแหละนะครับน่าจะลงมาสักเล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเปรียบเทียบเนี่ยก็ต้องบอกว่าพรีเมียมในช่วงที่ผ่านมาของกลุ่มเทคระดับราคาที่ผ่านมาเนี่ยไม่ถูกนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้แพงจนเกินไปนะครับอาจจะอยู่ในระดับปานกลางค่อนไปทางสูงเล็กน้อยนะครับแต่ว่าไม่ได้สูงจนขนาดว่าไม่ซื้อไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าเราดูจากราคาหุ้นอย่างเดียวเนี่ยโอ้โหเราจะต้องคิดว่า valuation มันไปไกลแล้วมากๆถูกไหมฮะแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย earning มันโตขึ้นมา support ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของ valuation ก็ไม่ได้ห่างไกลจากตลาดหุ้นโลกมากนักนะครับผมมีภาพตัวอย่างหนึ่งมาให้ดูแล้วก็จะเปรียบเทียบให้เห็นว่าในรอบนี้ที่เทคมันลงมามันลงมาจากเรื่องของการ take profit นะครับเพราะว่ามันก็ต้องยอมรับว่าทั้งปีเนี่ยมันขึ้นไปเยอะจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นถูก take profit ลงมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับแต่ว่าถ้ามันถูกแค่ take profit มาแต่ว่าถ้าพื้นฐานยังดีอยู่ต่อเนื่องนะครับคนอยากขายไปเดี๋ยวมันจะมีคนที่ตกรถมาก่อนนะคนที่ไม่เคยมี position เนี่ยเขาก็จะเอาจังหวะเนี่ยในการเข้าซื้อแล้วก็จะดันกลับขึ้นมาผมมีภาพของราคาหุ้น Facebook มาให้ท่านดูนะครับราคาของ Facebook ที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับในภาพเนี่ยมันช่วงประมาณเดือน6อะฮะจะถูก Unilever ประกาศแบนโฆษณานะครับตอนนั้นก็เป็นประเด็นเรื่องเหมือนกับเป็นประโยคเหมือนกับ hate speech นะครับทางด้านการเมือง Unilever บอกไม่โฆษณาจนถึงสิ้นปีแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีเจ้าอื่นๆตามมาบอกบอยคอตด้วยนะครับวันนั้น Facebook ลงไป 6% วันนั้นเนี่ยมันเป็นข่าวที่กระทบพื้นฐานจริงๆนะมันกระทบพื้นฐานจริงๆนะครับแต่ว่าสุดท้ายลงมาแค่ไม่กี่วันเท่านั้นเองนะมันกลับขึ้นไปแล้วก็กลับไปทำนิวไฮได้นะครับสาเหตุก็เพราะว่ามันนักลงทุนเนี่ยมองไปที่พื้นฐานที่มันเป็นระยะกลางระยะยาวมากขึ้นนะครับระยะสั้นโอเคมันเป็นปัจจัยลบถอนโฆษณาไปแต่สุดท้ายเนี่ยถ้าเรายังเล่น Facebook กันอยู่นะคุณยังไม่มีใครมา disrupt เขาได้สุดท้ายโฆษณาก็ต้องกลับมานะครับเจ้าที่แบนที่บอยคอตไปผมเชื่อว่าสุดท้ายก็กลับมานะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็จะมาตอบคล้ายๆกับช่วงนี้ที่ราคาหุ้นมันลงเยอะนะครับซึ่งจริงๆรอบนี้ที่ลงเยอะเนี่ยมาจากเรื่องของ valuation นะคือคนอาจจะเริ่ม take profit นะครับแต่ว่าพื้นฐานเนี่ยจริงๆไม่ได้เปลี่ยนเพราะฉะนั้นเนี่ยตราบใดพื้นฐานไม่เปลี่ยนก็จะมีคนที่อยากจะเข้ามาซื้อนะครับแล้วก็จะสามารถดันกลับขึ้นไปได้นะครับแล้วก็สุดท้ายครับก็พอเราพูดบอกว่าไม่บับเบิ้ลพื้นฐานดีไม่ได้แพงจนเกินไปนะครับท่านนักลงทุนบางท่านก็จะถามเอาง่ายๆเลยสรุปมาเลยซื้อได้หรือเปล่าเอาวันเนี้ยซื้อได้เลยไหมนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมก็มีภาพเปรียบเทียบมาให้ดูแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นภาพของหุ้นกลุ่ม global tech นะครับอันนี้เป็นดัชนีละเมื่อกี้เป็นภาพ PE ratio อันนี้เป็นภาพดัชนีปรากฏว่าในรอบ5ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการ correction ที่ปรับตัวลดลงเนี่ยที่ significant ตกในระดับ 10% ขึ้นไปเนี่ยนะประมาณ3ครั้งแค่นั้นเอง
ปี 18 19 แล้วก็ 20นะครับตัวเลขที่ผมเห็นแต่ละสีเนี่ยที่ทำมาให้นะครับปีละครั้งแล้วก็นับว่าเป็นเรื่องถือว่าโชคดีนะครับสำหรับในรอบนี้นะจัดสัมมนาได้ถูกไทมิ่งมากนะครับก็3วันที่ผ่านมานะ3วันทำการที่ผ่านมาหุ้นกลุ่มเทคนะฮะน่าจะลงรวมกันไปแล้วเนี่ยเกือบ 10% ได้นะครับเดี๋ยว NAV ออกวันนี้ก็จะลงอีกนะแต่ว่ารวมกันแล้วเนี่ยผมว่าเบ็ดเสร็จแล้วประมาณ 10% แล้วนะตอนเนี้ยผมว่ามันก็เป็นถือว่ามันเป็นช่วงหนึ่งที่หายากเหมือนกันนะครับที่หุ้นเนี่ยมันจะกลุ่มเทคมันจะคอลเลกประมาณเกิน 10% ขึ้นมาผมว่ามันเป็นจุดที่น่าสนใจจุดหนึ่งแหละที่ผมว่าอย่างน้อยต้องมี position ใส่เข้าไปละนะครับคราวนี้อันนี้จะมีภาพอธิบายอีกนิดหนึ่งนะครับเกิดว่าตอนนี้เราโชคร้ายมากนะครับตอนนี้เราโชคร้ายคือซื้อปุ๊บแล้วตกปั๊บนะหรือว่าสมมุติถ้าวันนี้เราบอกเราตัดสินใจซื้อละลงมา 10% เราพอใจละนะครับแล้วเราซื้อนะครับมันอาจจะตกไปอีกก็ได้นะครับเพราะว่าไม่มีใครทราบหรอกครับว่ามันจะกลับมารีบาวเมื่อไหร่นะครับเราอาจจะไม่ได้จุดที่ต่ำสุดนะครับแต่ว่าเราซื้อปุ๊บมันตกอีกแล้วนะครับเราก็สบายใจได้นะเพราะว่าถ้าเราไปดูจากการตกการรีคอเวอร์มันกลับมาแต่ละรอบเนี่ยเร็วมากแต่ละรอบเนี่ยเร็วมากนะครับแล้วก็กลับมาแต่ละรอบเนี่ยได้เหมือนกับได้กำไรด้วยนะคือทำนิวไฮได้ทุกรอบเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าentry point ณจุดเนี่ยถือว่าเป็นจุดที่ดีมากๆนะครับเอาล่ะตอนแรกจริงๆผมทำซีนาริโอนี้มาให้ดูนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมว่าคงอาจจะไม่ต้องใช้ละเพราะผมว่ามัน timing คือมัน collection มาเกิน 10% ผมว่ามันเป็น entry point ที่น่าสนใจนะครับคืออธิบายภาพนี้นิดนึงแล้วกันนะครับก็คือปกติถ้าเวลาเราซื้อนะครับแบบlong term นะแล้วเราเห็นว่ามันเป็นไม้กะ up trend ที่มันใหญ่นะครับซื้อปุ๊บขึ้นจบเรากำไรนะครับหรือว่าถ้าซื้อไปแล้วเนี่ยคือผมอาจจะพูดสำหรับคนที่ซื้อไปก่อนหน้านี้ก็ได้นะอาจจะซื้อไปก่อนหน้านี้หรือซื้อวันนี้แล้วมันตกอีกเนี่ยท่านก็สบายใจได้นะครับเพราะตราบใดถ้าหุ้นมันยังเป็นเมกะอัพเทรนเนี่ยยังไงก็กำไรเพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้จุดที่ต่ำสุดหรือว่าเราอาจจะเสียเวลามากขึ้นนะเหมือนกับรถนะฮะลงไปรับเพื่อนก่อนนะแล้วก็ขึ้นมาแล้วขึ้นไปใหม่นะครับก็เป็นลักษณะนั้นสำหรับคนที่รอซื้อนะครับผมก็จะบอกว่าถ้าเรารอซื้อแล้วเราตั้งต่ำจนเกินไปนะแล้วเราไม่ได้ของเนี่ยท่านพลาดเทรนใหญ่ละนะครับเพราะฉะนั้นเองถ้าวันนี้สำหรับการรอซื้อเนี่ยก็ผมว่า 10% ก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจแล้วอาจจะต้องมี position ระดับหนึ่งแล้วนะครับก็ผมคิดว่าก็เป็น timing ที่ดีนะที่จะได้มี position ในกองที่เป็น mega uptrend แบบนี้นะครับครับจะเห็นว่าสำหรับกลุ่มนี้นะครับเราต้องมีความเชื่อก่อนนะครับแล้วดูจากข้อมูลหรือว่าพฤติกรรมอะไรก็ได้นะครับว่าทางด้านของเทรนด์ในการลงทุนเป็น mega up trendนะครับปกติเราจะได้ยินเมกะเทรนใช่ไหมครับก็คือเป็นเทรนใหญ่ๆอันนี้ยังอัพขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นเทรนที่ใหญ่มากๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าว่าเราเชื่อในภาพนี้นะครับว่ามีโอกาสไปต่อเพราะฉะนั้นการที่มันปรับตัวลงมาระยะสั้นๆเนี่ยก็คงจะเป็นโอกาสในการเข้าไปลงทุนด้วยนะครับไม่งั้นเราก็จะกลับมาคุยกันเองรู้งี้ซื้อไปก่อนซะหน้านี้ซะทีก็ดีถูกไหมฮะมันก็จะเป็นคำพูดลักษณะนี้มาโดยตลอดเพราะว่าอีกแป๊บนึงพอไปดูจำนวนยูเซอร์จำนวนของผู้ใช้งานคน Subscribe ต่างๆมันก็เยอะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับก็เป็นสิ่งที่เราต้องติดตามกันนะครับเอาละครับสำหรับในช่วงนี้มาค้นหาโอกาสในการลงทุนในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญนะครับทั้ง2ท่านกันด้วยนะครับ Alright let's find the opportunities to invest in technology sector let's start with คุณนิกนะครับคุณนิก first alright so what do you see the opportunities in technology stocks Great. Yes, we're here on slide 13, and okay. I'm going to start with a very big picture comment, and then we'll look at some of the specific areas where we're finding opportunity. The big picture comment is really that the world's economic growth model is changing, right? We're moving from an economic growth model that over the past 200 years has been driven by industrialization to an economic growth model that's driven by digitalization. And what this exhibit shows is that really everything around us is becoming digitally enabled and digitally connected. And what we know from studying economic growth models is that these shifts in leadership occur over many decades, sometimes even hundreds of years, and not just over a few quarters. So the point really I want to make with this slide is just that we're likely to see a positive backdrop for technology investors for multiple years out into the future. This is not just a short cycle that we're seeing here. ครับ
ในมุมมองของคุณนิกนะครับก็มองว่าสำหรับหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะครับก็จะเป็นหุ้นกลุ่มนะครับที่มีโอกาสนะครับที่จะไปต่อได้เหตุผลคือเรื่องของดิจิทัลไทเซชันนั่นเองนะครับก็คือความเป็นดิจิทัลลองมองดูรอบๆตัวของเราก็ได้นะครับอุปกรณ์ต่างๆมันเป็นโลกของดิจิทัลทั้งหมดเลยนะครับและอุปกรณ์เหล่านี้มันเชื่อมโยงกันทั้งหมดเลยนั้นตรงนี้แหละครับเราอยู่ในช่วงที่เกิดการ transform การพลิกโฉมวงการเลยก็ว่าได้ทุกวงการเลยนะครับก่อนหน้านั้นเราจะอยู่ในช่วงของอุตสาหกรรมนะครับเป็นในเรื่องของโรงงานผลิตต่างๆใครที่ลงทุนในลักษณะของธุรกิจประเภทนั้นเนี่ยก็จะมานะครับแต่ยุคนี้ต้องมีวิธีคิดที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับเพราะว่าโลกยุคดิจิทัลเนี่ยนะครับทุกอย่างมันเป็นดิจิทัลหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มไหนก็ตามหรือว่าธุรกิจไหนก็ตามที่จับเทรนด์นี้ได้ถูกต้องนะครับก็จะมีโอกาสที่เติบโตได้ในระยะยาวนั่นเองนะครับและเทรนด์เหล่านี้มันไม่ได้มากันบ่อยๆแล้วมันใช้ระยะเวลาที่ยาวนานกว่าจะมีการ revolutionize นะครับหรือว่าการปฏิวัติเนี่ยมันใช้เวลาอาจจะเป็นหลักหลายร้อยปีซะด้วยซ้ำนะครับตอนนี้มันกำลังมาแล้วงั้นเทรนด์นี้ยังอยู่กับเราไปอีกนานพอสมควรครับ so please Okay, well, let's move on to slide 14, and we really like software companies. There is a quote that I like from a very famous technology entrepreneur that says that software is eating the world, and really what we've seen over the past few years is the growth of software as a service, cloud-based software, and so what's happening is that installed on-premise software is being replaced by cloud-based software, which is much lower cost and provides people with much more choice. So we're finding software companies that operate in a lot of different areas. Might be human resources, might be sales management tools, might be data management tools. These companies are growing their revenues at 30%, 40%, 50% year over year. And we project that they will continue to grow at that rate for some time out into the future. So we have about 40% of our portfolio invested in software companies. ครับสำหรับธีมแรกนะครับที่ทางด้านของคุณนิกเองชื่นชอบนะครับก็คือธีมซอฟต์แวร์นั่นเองนะครับก็มีคำพูดการอ้างคำพูดของนักธุรกิจท่านหนึ่งนะครับที่บอกว่า software is eating the world นะครับคือธุรกิจซอฟต์แวร์นั้นกำลังกลืนธุรกิจอื่นๆว่างั้นเถอะเหตุผลที่คุณนิกพูดอย่างนี้เป็นเพราะอะไรครับเพราะว่าตอนนี้เราจะเห็นว่าหลากหลายธุรกิจก็หันมาใช้ซอฟต์แวร์นะฮะอาจจะเป็นซอฟต์แวร์ที่ช่วยในเรื่องของการขายอาจจะเป็นซอฟต์แวร์ที่อยู่หลังบ้านนะครับช่วยในการบริหารจัดการให้การทำงานหรือว่าการทำธุรกิจนั้นมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นแล้วถ้าหากว่าไปดูอัตราการเติบโตของธุรกิจที่เกี่ยวข้องจะเห็นนะครับว่าเติบโตเป็นตัวเลข2หลักทั้งนั้นเลยนะครับ 30% บ้าง 40% บ้าง 50% บ้างเป็นลักษณะอย่างนี้มานานหลายปีแล้วและจะเป็นแบบนี้ต่อไปอีกในช่วงหลายปีข้างหน้านับจากนี้ไปนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้น่าสนใจมากๆนะครับถึงขั้นมีการพูดถึงด้วยนะครับว่าการใช้เทคโนโลยีเมื่อก่อนเราจะเป็นซอฟต์แวร์ในรูปแบบเดิมๆเช่นซอฟต์แวร์ที่อยู่ในตัวโปรแกรมคอมพิวเตอร์ต่างๆตอนนี้มันเริ่มเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับเป็นซอฟต์แวร์ที่อยู่บนคลาวด์ราคาก็ถูกลงมาประสิทธิภาพก็สูงเพิ่มมากขึ้นนั่นคือเหตุผลนะครับว่าทำไมกลุ่มนี้ถึงน่าสนใจและคุณนิกเองนะครับก็มีการจัดพอร์ตนะครับโดยให้น้ำหนักของกลุ่มนี้ประมาณสัก 40% ของพอร์ตในภาพรวมของ T.Rowe Price สำหรับกองนี้นะครับ please go on we also continue to really like the big global internet platform companies. These are companies with huge global scale, powerful network effects. So if you are a member of one of these platforms, it's likely that your friends and contacts are also likely going to become members of that platform. So you get this incredible growth behind them. And what COVID-19 has done is to actually accelerate the adoption of many of the services that these companies provide, whether that is around messaging and communication, or whether it is around e-commerce. We've seen several years of growth accelerated by COVID-19 because of the disruption to our offline lives. And that's what the exhibit on the right-hand side of slide 15 shows, that in 10 weeks in early 2020, we added as much e-commerce penetration in the United States as we had done in the previous 10 years. So an incredible leap ahead in terms of our adoption of some of these new technologies. Companies like Amazon,
in the US, Alibaba, Facebook, Shopify. These companies are incredibly well positioned for this, and we think this growth will be sticky. We don't think it's going to recede too much from these levels, and in fact will continue to grow. So we still have about 30% of the portfolio invested in these large internet platforms. ครับอันนี้เป็นธีมที่2นะครับที่คุณนิกชื่นชอบก็คือธีมที่เกี่ยวข้องกับอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็จะมีคีย์เวิร์ดที่สำคัญคือเรื่องของ Network Effect นั่นเองนะครับเราจะเห็นว่าหลากหลายแพลตฟอร์มนะครับถ้าหากว่าเราใช้เพื่อนเราก็ใช้หรือบางแพลตฟอร์มเพื่อนเราใช้ปุ๊บเราก็อยากจะเข้าไปใช้บ้างนะครับที่เห็นได้ชัดๆก็จะเป็นพวก Facebook พวก LINE อันนี้ยกตัวอย่างเป็นต้นนะครับอันนี้เขาเรียกว่า Network Effect นะครับพอมีการใช้เพิ่มมากขึ้นเราใช้กันบ่อยๆในนามของคนที่เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มเขาก็จะมีเรื่องของ traction นะครับที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆรายได้เขาก็จะเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆอันนั้นคือมุมหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับเทรนด์เหล่านี้ยังไงมันก็มาอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเจ้าโควิด -19 เนี่ยเร่งครับเป็นตัวปฏิกิริยาที่เร่งทำให้ไอ้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นเร็วมากขึ้นถามว่าดูจากไหนได้บ้าง2 ส่วนครับส่วนแรกก็จะเป็นเรื่องของพวก communication หรือว่าการสื่อสารนะครับเรามีการสื่อสารผ่านวิดีโอคอลวิดีโอคอนเฟรนซ์เพิ่มมากขึ้นนะครับหรือแม้กระทั่งการทำสัมมนาออนไลน์แบบนี้เป็นต้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงพฤติกรรมที่มีการเปลี่ยนแปลงกันไปแล้วก็มีการเร่งนะครับปฏิกิริยาเหล่านี้เนี่ยให้มีการเกิดขึ้นได้เร็วมากขึ้นส่วนที่2นะครับก็จะเป็นพวกค้าปลีกทางออนไลน์อีคอมเมิร์ซยังไงก็มาถูกต้องไหมครับเพราะมันมีความสะดวกสบายแล้วก็ต้นทุนก็อาจจะถูกกว่านะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามในช่วง10 สัปดาห์ในช่วงปี 2020 นี้นะครับพอเกิดโควิด -19 ปรากฏว่า penetration rate นะครับหรือว่าอัตราของผู้ที่มีโอกาสได้เข้าถึงนะครับหรือว่าใช้งานอีคอมเมิร์ซในประเทศสหรัฐอเมริกาพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับตัวเลขล่าสุดก็อยู่ที่ประมาณ 26% นี่มากกว่าในช่วง10 ปีที่ผ่านมาเยอะมากๆเลยนะครับเกิดขึ้นภายในเวลาเพียงแค่10 สัปดาห์ไม่ถึง3 เดือนซะด้วยซ้ำนะครับซึ่งทางด้านของตัวแพลตฟอร์มต่างๆทางด้านของอินเทอร์เน็ตยกตัวอย่างเช่นก็จะมี Alibaba Amazon Facebook Shopify เป็นต้นอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับและเขาเชื่อด้วยนะครับว่าอัตราการเติบโตเนี่ยมันจะยังคงอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆไม่ใช่แค่เทรนด์เพียงแค่ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นนะครับ please continue The last area is semiconductors. So semiconductors are the engine that is powering this digital revolution. If you're sitting in your office, if you're sitting in your home and you look around you, you'll notice that there are devices everywhere, and all of these devices need more silicon, and they need more powerful silicon. And that trend is likely to continue over the next few years. So there's a great growth opportunity for the leading edge semiconductor companies. We have about 20% of our portfolio invested in semiconductor companies. And that's actually the area that we have been adding to most in recent weeks. ครับสำหรับธีมนี้เป็นธีมที่3นะครับธีมนี้มีชื่อว่า Semiconductor นะครับสิ่งที่เราเห็นนะครับตั้งแต่ในช่วงที่ผ่านมานะครับอุปกรณ์ต่างๆที่เราใช้มองไปรอบๆตัวเราก็ได้นะครับโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตนะครับหรือแม้กระทั่งถ้าเป็นของชิ้นใหญ่หน่อยก็จะเป็นเรื่องของรถยนต์ใช่ไหมครับระยะหลังเราจะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันฉลาดเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆตัวที่อยู่เบื้องหลังจริงๆนะครับที่เป็นตัวขับเคลื่อนจริงๆก็คือไอ้พวกนี้แหละครับพวก Semiconductor นะครับซึ่งถ้านับวันนะครับบรรดานักวิจัยนักวิทยาศาสตร์ต่างๆเขาจะมีการพัฒนาอุปกรณ์เหล่านี้ให้มันมีความฉลาดเพิ่มมากขึ้นก็มีความจำเป็นจะต้องใช้ตัวเซมิคอนดักเตอร์ที่ powerful ที่มีพลังแล้วก็มีสมองกลที่มันฉลาดมากกว่าเดิมอีกนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มเหล่านี้มันจะเป็นกลุ่มที่มานะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ทางด้านของคุณนิกจาก T.Rowe Price นั้นชื่นชอบมากๆนะครับสรุปเบื้องต้นนะครับตอนนี้ทางด้านของคุณนิกเองชื่นชอบอยู่3กลุ่มด้วยกันนะครับกลุ่มแรกเป็นกลุ่มซอฟต์แวร์นะครับก็ให้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณสัก 40% ของพอร์ตนะครับในขณะที่กลุ่มที่2คือพวกอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตแพลตฟอร์มมานะครับเพราะฉะนั้นตัวสัดส่วนก็อยู่ที่ประมาณสัก 30% ส่วนเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือเซมิคอนดักเตอร์ก็ถือที่เหลือนะครับประมาณสัก 20% อันนี้เป็นสัดส่วนคร่าวๆบวกลบนิดหน่อยนะครับโอเคlet me turn to คุณ Ben from BlackRock so what do you see the opportunities in technology sector any similarities to T.Rowe Priceครับคุณเบนครับ so could you please turn on the mic Sorry can you tell me sorry we see a lot of similarities in terms of the opportunities in the tech space but we actually have one unique approach that is a thematic approach so we actually invest in technology space by the theme the themes actually to be qualified as a theme it must be a trend that is actually with both certainty and sustainability So actually, we should have a high conviction
that this kind of trend will last a couple of years and be impactful. Like it must be like impactful to people's daily life or actually disruptive to existing industries and behaviors. So we like to capture such thematic opportunities in the tech space. The themes we are now actually focusing on include like 5G, cloud computing, Internet of Things, electric and autonomous vehicles, and artificial intelligence. Often having this kind of themes, we will actually do the bottom-up research to find our beneficiaries of those themes in our 6 tech subsectors that are hardware, semiconductors, software, internet services, and games and data centers. Please. ครับนี่เป็นธีมนะครับที่อาจจะมีความละไม้คล้ายคลึงกันบ้างนะครับทางด้านของ BlackRock เนี่ยเขาก็มองอย่างนี้ครับเขามองว่าธีมที่เขาสนใจจะเข้าไปลงทุนเนี่ยนะครับจะต้องเป็นธีมที่สามารถอยู่ยั่งยืนยงว่างั้นเถอะนะครับแล้วก็ไป disrupt ธุรกิจอื่นๆเยอะแยะมากมายแล้วก็เกาะกระแสเรื่องของพฤติกรรมของผู้บริโภคที่มีการเปลี่ยนแปลงกันไปถามว่ามีอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่นทางด้านของ 5G นะครับอันนี้ก็มาแน่ๆ AI ปัญญาประดิษฐ์อันนี้ก็มาแน่ๆถูกต้องไหมครับ Cloud ก็อยู่เบื้องหลังแทบจะทุกสิ่งอย่างเลยก็ว่าได้หลังจากนั้นเข้าไปดูในเรื่องของตัวรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับแล้วก็แบ่งซอยย่อยไปคือตามสไตล์ของ BlackRock เนี่ยนะครับเขาจะใช้วิธีแบบ bottom up นะครับเข้าไปดูเป็นรายบริษัทซะด้วยซ้ำว่าบริษัทไหนดูแล้วก็น่าสนใจพื้นฐานดีปัจจัยดีนะครับแล้วก็มีโอกาสที่เติบโตสูงนะครับแบ่งเป็น6 sub sector ด้วยกันนะครับยกตัวอย่างเช่น hardware Semiconductor Software Internet Services นะครับแล้วก็รวมถึงทางด้านของเกมด้วยเกมเนี่ยจริงๆก็ถือว่ามาแรงมากๆโดยเฉพาะโควิด -19 เราจะเห็นเลยนะครับว่ายอดการใช้งานเนี่ยเยอะมากจริงๆในหลากหลายประเทศเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นโอกาสในการเข้าไปค้นหาโอกาสในการลงทุนนั่นเองนะครับ so please continue Yeah, I'd like to elaborate one of the things we like now, that is the Internet of Things. We actually believe more and more activities will be moving from offline to online. Despite the trend has been there for years, we actually see the COVID-19 outbreak just accelerated this trend. So nowadays, we still have a lot of countries or cities in the social distancing or lockdown policy. So actually many things have to move online. I can say most of industries now actually rely certain technology elements to function. For example, we can be like working from home, actually enable employees to working from home, need actually a lot of technology components behind that. So we listed out some of the industries that actually may see benefits that are moving online here, including e-commerce. So it's actually self-explanatory when people are looking at where they're staying at home lockdown policies. So they like to buy things online. On the manufacturing, actually a lot of production are going to resume, but given different capacity of the technology in different like plant or factory, actually the resumption of capacity will be different. So if the manufacturing basis, they have actually more automation, less human, then actually there will be higher chance to get back to their normal production earlier than other competitors. So media, so actually the media is one of the beneficiaries of the lockdown policy as well, because people staying at home, so actually demand for the online like streaming content or the online games actually got increased in past several months. For education in many cities in the world now, including the city I'm staying, like Hong Kong, actually the schools are still suspended, so all the courses are moved to online. So like online education become a new norm for a lot of students, which actually in our view provide a lot of opportunities in the online courses providers. Financials, actually the e-payment or contactless payment is becoming more popular, and we have more and more experts actually telling us to use the contactless payment rather than the note or even like credit card as before to prevent the infection from the virus. And a lot of banks actually closed down some of the virus outbreak. Then actually e-banking is getting actually penetrated well to the public. So we have some charts showing up here that is about the increasing of users to the internet services and the online module of the different industries, like the telemedicine, like more people getting to online doctor rather than visiting the actual hospital, given actually a lot of hospitals will be closed or temporarily closed due to they have to take the patients for COVID-19. So a lot of things are happening online. This is just the acceleration trend of all these kind of industries. Please. ครับสำหรับธีมถัดมานะครับที่ทางด้านของ BlackRock นั้นให้ความสนใจนะครับก็คล้ายๆกันนะครับคืออินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับถามว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเราใช้ชีวิตอยู่ออนไลน์เพิ่มมากขึ้นถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นธุรกิจที่จะได้ประโยชน์เราก็ต้องเข้าไปดูนะครับว่าพฤติกรรมของเราเนี่ยพอเรามีการใช้ออนไลน์เพิ่มมากขึ้นธุรกิจไหนที่เกี่ยวข้องนะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นโอกาสนะครับที่ผลประกอบการก็น่าจะดียกตัวอย่างเช่นอะไรนะครับในหลายๆประเทศถึงแม้ว่าสถานการณ์โควิด -19 จะเริ่มดีขึ้นมากก็ตามนะครับแต่ยังคงใช้มาตรการ social distancing อยู่นะครับยกตัวอย่างเช่นเรายังคง work from home ในหลากหลายบริษัทใช่ไหมครับจริงๆบ้านเราอาจจะยังไม่เห็นภาพสักเท่าไหร่เพราะเราเริ่มที่กลับมาทำงานกันแล้วแต่ในต่างประเทศครับในต่างประเทศ work from home เป็นเรื่องปกติไปแล้วนะครับคือทำงานอยู่ที่บ้านนะแล้วก็ใช้พวกอินเทอร์เน็ตต่างๆแล้วก็ใช้พวกออนไลน์นะครับตรงนี้มาเป็นตัวช่วยการเรียนก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับเราสามารถเรียนออนไลน์นะครับไม่จำเป็นต้องไปห้องเรียน banking ล่ะสถาบันการเงินนะครับก็ไม่จำเป็นจะต้องไปที่สาขาแล้วนะครับทางด้านของธนาคารพาณิชย์หลายๆแห่งก็ทยอยที่จะปิดสาขากันไปนะครับแล้วก็ผลักดันนะครับให้คนนั้นหันไปใช้ทางด้านของตัวโมบายแอปพลิเคชันเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับทางฝั่งของโรงงานผลิตเราเป็นอย่างไรโรงงานผลิตถึงแม้ว่าในช่วงนี้จะเริ่มกลับมาผลิตแล้วก็ตามแต่เราเริ่มเห็นเทรนด์หนึ่งที่น่าสนใจคือเทรนด์ที่ใช้พวก Internet of Things เทรนด์ที่มีการใช้ในเรื่องของตัวอินเทอร์เน็ตนะครับเอามาช่วยในเรื่องของกระบวนการผลิตแล้วก็ใช้ระบบอัตโนมัติเป็นต้นนะครับเพื่อเป็นการลดในเรื่องของจำนวนคนเพราะมีความเสี่ยงถูกต้องไหมครับแล้วก็จะเป็นเรื่องของต้นทุนคงที่แรงต่างแต่ถ้าว่าเทรนด์ที่เกิดขึ้นจากโควิด -19 ทำให้บรรดาผู้ประกอบการก็ต้องคิดแล้วแหละครับว่าเป็นไปได้ไหมเอาระบบอัตโนมัติเข้ามาไหมเอาหุ่นยนต์เข้ามาไหมเอาอินเทอร์เน็ตเข้ามาช่วยในมุมไหนได้บ้างไหมและบริษัทไหนก็ตามที่เขาใช้แนวความคิดแบบนี้ปรากฏว่าพอไปดูแล้วกระบวนการผลิตเร็วมากขึ้นแล้วก็ฟื้นได้เร็วกว่าเพื่อนๆเขาด้วยนะครับอันนี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างนอกจากนี้ครับก็จะมีทางด้านของเทเลเมดิซินนะครับคุณหมอเองปัจจุบันนี้ก็อาจไม่จำเป็นจะต้องไปพบกับคนไข้เป็นแบบตัวต่อตัวแล้วเราใช้ระบบออนไลน์นะครับก็สามารถรักษาหรือว่าตรวจคนไข้นะครับวินิจฉัยคนไข้ในเบื้องต้นได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับถ้าว่าไปดูก็จะเห็นว่าจำนวนของผู้ใช้งานทางออนไลน์เนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นจริงๆในหลากหลายแพลตฟอร์มนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สะท้อนให้เห็นนะครับถึงโอกาสในการเข้าไปลงทุนในธีมนี้ยังมีธีมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ so please go on Yep, the second theme we like to elaborate here is the electric and vehicle and autonomous vehicle. We regard this actually emerging technology, given that the EV as percentage of total vehicles is relatively small still, and we expect naturally more and more people will like to take the EV in future because it's simply like energy or cost efficient. Autonomous vehicle actually can serve more than just as people to replace the drivers in the car. Actually, it can serve as delivery services and warehousing management. We saw some application already, and we still believe the trend is yet to come. So we are very optimistic about the future growth of these two areas. When we are talking about the EV or autonomous vehicles, it is much more than just producing the vehicles. It is actually a lot of components are behind that. For example, when we're talking about electric vehicles, we need like a whole ecosystem, like the CPU, GPU, and the semiconductors involved, and also the powerhouse, like the batteries technology involved. So actually a lot of technology components for electric and autonomous vehicles behind, and which actually we like to explore the opportunities behind that. Please. ครับสำหรับธีมถัดมาอันนี้น่าสนใจแล้วก็น่าจะเป็นธีมของโลกนะครับแห่งอนาคตนะครับแต่คำว่าอนาคตคืออนาคตอันใกล้แล้วนะครับก็คือรถยนต์พวก EV นะครับ EV คือรถยนต์พลังงานไฟฟ้าเราเห็นนะครับว่าในช่วงปีที่ผ่านมานะครับกลุ่มที่เกี่ยวข้องก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างจะรุนแรงนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะทางด้านของรถยนต์พลังงานไฟฟ้าเท่านั้นนะครับก็จะมีทางด้านของตัวรถยนต์ไร้คนขับอันนี้ก็กำลังมาและคิดว่ายังไงก็มาแน่ๆนะครับอันนี้เป็นเทรนด์ที่เราต้องติดตามกันเลยแต่ว่าการลงทุนเนี่ยหลายคนอาจจะคิดถึงแค่ทางด้านของหุ้นที่ทำตัวค่ายรถยนต์เหล่านี้แต่จริงๆแล้วนะครับถ้าไปดูทั้งอีโคซิสเต็มจะเห็นนะครับว่ามีบริษัทเยอะแยะมากมายที่จะได้ประโยชน์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบริษัทที่ทำแบตเตอรี่ไม่ว่าจะเป็นบริษัทที่ทำในเรื่องของระบบเซ็นเซอร์อะไรต่างๆนะครับมันก็จะมีโอกาสนะครับในการที่จะเข้าไปลงทุนเซมิคอนดักเตอร์ก็ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังของเทคโนโลยีในกลุ่มนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจนะครับ so please Yeah, sure. The last thing we like to elaborate today is software. Software is actually under an reform in our view. Just not many people feel it. In the past, when we were talking about software, actually it is more, we are talking about like on-premise software that I put into your computer and you can run it in your computer to run the software function. But now actually we are talking about like the easier coding, open sources, and now cloud-based infrastructure. So one example, for example, Salesforce, one actually very successful software company, cloud-based software companies now taking a lot of market share from Oracle's or SAP, that traditional software producers, and we actually see a lot of opportunities for the cloud-based software. So basically, we need the customers of the software to actually have the access to the software function anywhere in the world from any computer
in the world, then actually it is like a reform, a cloud-based reform is happening in the software as well. Please. ครับสำหรับทีมนี้เองก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับก็เป็นทีมซอฟต์แวร์แต่ว่าคำว่าซอฟต์แวร์เนี่ยมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับซอฟต์แวร์ในโลกเดิมๆเนี่ยครับที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นตัวซอฟต์แวร์ที่เราเหมือนกับว่า install นะครับหรือว่าติดตั้งเข้าไปในเครื่องคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับเวลาที่เราทำงานเป็นไงครับเวลาจะแก้งานทีนึงโอ้โหถ้าสมมุติว่าอยู่คนละบริษัทหรือว่าอยู่คนละที่นะครับก็จะค่อนข้างมีปัญหาในการเชื่อมต่อข้อมูลตอนนี้โลกของซอฟต์แวร์พัฒนาไปไกลมากไม่ได้เป็นแค่ซอฟต์แวร์ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์อย่างเดียวนะครับเป็นซอฟต์แวร์ที่อยู่บนคลาวด์ที่อยู่บนอากาศนะครับเพราะฉะนั้นเราจะอยู่ที่ไหนยังไงก็ได้นะครับอยู่ที่ประเทศไทยก็สามารถแก้งานได้ส่งงานได้นะครับอยู่ที่ต่างประเทศก็สามารถพูดคุยกันได้ระหว่างทางด้านของพนักงานบริษัทถึงแม้ว่าจะอยู่คนละที่แต่ก็สามารถทำงานร่วมกันได้ตรงนี้คืออนาคตรวมไปถึงพวก Open Source อะไรต่างๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเทรนด์ที่กำลังมาแรงมากๆมีหลายบริษัทที่น่าสนใจนะครับน่าที่จะเข้าไปลงทุนนั่นเองนะครับแต่แน่นอนครับโอกาสย่อมตามมาด้วยความเสี่ยงกลุ่มนี้นะครับมีความเสี่ยงอยู่บ้างสำหรับตัวเทคโนโลยีนะครับนั่นคือเรื่องของ volatility นะครับความผันผวนเราจะเห็นนะครับว่าเวลาที่ตลาดหุ้นนะครับเขามีการให้น้ำหนักสำหรับการลงทุนในหุ้นกลุ่มนี้เวลาขึ้นก็ขึ้นแรงถูกต้องไหมครับเวลาร่วงลงไปก็ร่วงลงมาค่อนข้างจะแรงพอสมควรใจก็ตุ้มๆต่อมๆอยู่เหมือนกันนี้ต้องสอบถามบรรดาผู้เชี่ยวชาญกันนะครับว่าเขามีวิธีการบริหารจัดการพอร์ตอย่างไรบริหารความเสี่ยงกันอย่างไรนะครับถึงสามารถบริหารจัดการเรื่องของความผันผวนได้นั่นเองนะครับและสำหรับท่านไหนนะครับถ้าว่ามีคำถามเพิ่มเติมนะครับก็ยังสามารถพิมพ์เข้ามาได้นะครับที่ช่อง Q&A นะครับตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเลยนะครับเอาละครับlet me ask คุณ Nick for how would you manage and to invest in order to encounter with the volatility that comes with the higher expectation of the return to invest in technology sector. Yes, well, as we heard at the beginning of the presentation, of course, this is a sector that historically has delivered the best returns of any sector within the global equity benchmark, but it has also delivered the highest volatility. So, as investors in this sector, we need to accept that volatility and we need to embrace it. We need to try to take advantage of it. We do that by trying to manage our fund very actively. We take aggressive, active bets in the portfolio. And this is what we show on slide 21. On the left-hand side, we show our top 10 fund holdings against their index weight. And you can see that our top 10 holdings in the fund only make up 4% of the benchmark that we're measured against. And on the right-hand side, we show that a different way. We show the top 10 stocks in the index and then show our fund weight. And actually, we have very low overlap with the index there as well. We don't actually own some of the largest index stocks in our portfolio. ครับสำหรับการลงทุนในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีในเรื่องของการลงทุนเองก็มีโอกาสที่ได้ผลตอบแทนที่สูงใช่ไหมครับแต่ว่าความผันผวนเองก็เป็นความเสี่ยงด้วยเช่นเดียวกันซึ่งทางด้านของคุณนิกเองก็บอกนะครับว่าเราต้องทำตัวให้ชินนะเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่ามันเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะครับความผันผวนก็เราต้องใช้ให้มันเป็นประโยชน์ว่างั้นเถอะตามสไตล์ของ T.Rowe Price สำหรับกองนี้นะครับสิ่งที่เขาเอามาใช้คือเรื่องของ Active นะครับก็อาจจะมีการซื้อๆขายๆเทรดดิ้งบ้างและอีกส่วนหนึ่งก็คือไม่ได้อิงกับ Benchmark นะครับอาจจะไม่เหมือนกันภาพทางฝั่งของซ้ายมือนะครับก็จะเห็นนะครับว่า Top 10 Holding นะครับหรือว่าตัวใหญ่ๆนะครับที่เขาถืออยู่ในพอร์ตเนี่ยนะฮะ10 ตัวแรกเนี่ยไม่เหมือนกับทางฝั่งของ Index เลยอาจจะซ้ำกันบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าน้ำหนักคล้ายกันแค่ประมาณไม่ถึง 4% ซะด้วยซ้ำในขณะเดียวกันมองในมุมกลับกันนะครับน้ำหนักที่ปกติแล้วทาง Index หรือว่าตัว Benchmark ที่เขาลงทุนกันเยอะๆเนี่ยนะครับ10 ตัวแรกๆนะฮะที่มีการเปรียบเทียบกันก็แทบจะไม่ซ้ำกันเลยนะครับมันสะท้อนให้เห็นว่าเขามีการคิดแล้วก็วิเคราะห์หาข้อมูลทางทีมงานของเขาเนี่ยนะครับทำการบ้านมาเป็นอย่างดีและไม่ได้ไปอ้างอิงกับทางด้านของตัวดัชนีนะครับตัวไหนที่เขาเห็นว่าเอาละก็น่าจะมีโอกาสไปต่อได้มีศักยภาพในการแข่งขันเขาก็จะเข้าไปลงทุนซึ่งแต่ละปีอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้เดี๋ยวไปดูหน้าสไลด์ถัดไปนะครับ so please The other point I'd like to make is that on slide 22 here now is that we are very active in changing portfolio positioning around over time as we try to take advantage of the price volatility that we see in individual stocks. And we show on the slide here our top 10 holdings every 6 months over the last 3 years. And you can see, because we've color-coded the same stocks to be the same color in each time period, you can see how much change there is
period over period. So we want to be very active, making sure that our portfolio is always full of the stocks that we see the highest upside to our target price over time, and that will be influenced by the volatility. ครับอันนี้เป็นสไตล์การบริหารจัดการกองทุนของ T.Rowe Price นะครับซึ่งจริงๆก็อาจจะมีความที่แตกต่างจากทางฝั่งของ BlackRock กันบ้างนะครับเอาตรงนี้ก่อนครับทางด้านของ T.Rowe Price เองคุณนิกเองเมื่อสักครู่นี้นะครับกางให้เห็นชัดๆเลยนะครับทุกๆ6เดือนเนี่ยทางด้านของหุ้นที่ถือเยอะที่สุด10ตัวแรกนะครับก็แบ่งเป็นตามสีนะครับเมื่อกี้จะเห็นนะครับว่าสีสันที่สดใสมากและไม่เหมือนกันทุกๆปีหมายความอย่างไรหมายความว่าในแต่ละปีนะครับน้ำหนักของการลงทุนอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะเพราะเขาเป็นแบบ active นะครับเขาจะมองหาโอกาสในการเข้าไปลงทุนเสมอๆนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมติว่าหุ้นบางตัวถ้าสมมติปัจจัยพื้นฐานดีแต่ราคามันร่วงลงมาเขาก็อาจจะเข้าไปสะสมก็ได้นะดังนั้นพอผ่านไปอีกสัก6เดือนพอไปดูในตัว10ตัวแรกนะครับที่ให้น้ำหนักเยอะๆเนี่ยนะครับก็อาจจะไม่เหมือนกับในช่วง6เดือนก่อนหน้านั้นนะครับดังนั้นตรงนี้เขามองนะครับว่าเขาจะคว้าโอกาสจากการที่ธรรมชาตินะครับหรือว่าลักษณะคาแรคเตอร์ของหุ้นกลุ่มที่มันมีความผันผวนขึ้นลงเนี่ยถ้ามันขึ้นไปสูงก็อาจจะมีการขายถ้ามันลงมาต่ำๆก็อาจจะมีการเก็บเข้าพอร์ตไปแล้วก็กินกำไรส่วนต่างอันนี้คือสไตล์ของการบริหารจัดการพอร์ตของ T.Rowe Price นะครับทีนี้ไปถามทางฝั่งของ BlackRock กันบ้างนะครับว่าเขามีสไตล์ที่เหมือนหรือว่าแตกต่างกันอย่างไร What about you คุณเบน from BlackRock so any strategy that you would like to share with the audience to tackle with the volatility? Yeah, definitely. Technology is a relatively high volatility sector in the past. So we do recognize the importance for risk control here. We use one diversified approach in our investment. We actually is very useful to tackle the volatility in our view. We hold more than 100 stocks in our portfolio, and therefore we don't actually have a concentration risk to any single names. We have to say the largest holdings in the portfolio is about like 3 to 4% weight in our portfolio, and we only have 2 of them. Actually, most of the holdings in our portfolio will be about 1% or even lower weight only. We see actually enough opportunities in the technology space for us to capture and for us to diversify. So we don't need to do it in a concentrated approach way. With this approach, we can control our risk and we can still get quite enough strong results. Please. ครับสำหรับกลยุทธ์ของทาง BlackRock นะครับก็จะมีส่วนที่แตกต่างนะครับจากทางฝั่งของ T.Rowe Price นะครับนี่คือ1จุดที่แตกต่างกันนะครับคือถ้าสมมุติว่าไปดูแล้ว BlackRock เมื่อกี้จะเห็นเป็นแท่งๆเยอะๆเลยใช่ไหมครับนั่นคือในเรื่องของน้ำหนักในการลงทุนของเขานะครับที่เขาใช้คีย์เวิร์ด1คีย์เวิร์ดก็คือกระจายความเสี่ยงนั่นเองและในพอร์ตของเขาถ้าหากว่าไปดูไส้ในนะครับก็จะเห็นว่า strategy หรือว่ากลยุทธ์ที่เขาเอามาใช้นะครับเขาเป็นการกระจายความเสี่ยงเข้าไปลงทุนในหุ้นเป็นหลัก100ตัวเลยทีเดียวนะครับและน้ำหนักการลงทุนถ้าหากว่าไปดูแล้วเนี่ยนะครับจะเห็นว่าแต่ละตัวเนี่ยลงทุนสัดส่วนถือว่าไม่เยอะเลยเมื่อเปรียบเทียบกับน้ำหนักของพอร์ตโดยภาพรวมทั้งหมดนะครับหุ้นตัวที่ใหญ่ที่สุดในพอร์ตสัก2ตัวนะครับน้ำหนักการลงทุนในหุ้นแต่ละตัวนั้นก็อยู่ที่ประมาณสัก 3-4% เท่านั้นเองหุ้นตัวอื่นเนี่ยอาจจะประมาณสัก 1% เท่านั้นนะครับเพราะเขาอยากจะใช้กลยุทธ์กระจายความเสี่ยงในการลงทุนนะครับเพื่อเป็นการควบคุมในเรื่องของตัวความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นจากความผันผวนที่เราเห็นในตลาดนั่นเองนะครับ please The next slide shows further data elaborations on this diversifications. For example, the top 10 overall weight in our benchmark, the MSCI IT index, it is about half of the weight will go to the top 10, but for us, it's only slightly above 20%. We actually actively go off benchmark, and we actually hold a bunch of like small and mid caps. We call it emerging tech to capture the upcoming tech winners in our view, because in our view, the technology, it is a disruptive space. A lot of newcomers actually will be disruptive to the existing market leaders. So actually, we like to capture the opportunities on there. So we are very diversified, not only holding the mega caps or existing winners. We like to hold like the emerging market companies, and we hold to emerging tech companies to diversify our portfolio and control our risk and the volatility. Please. ครับสำหรับภาพนี้นะครับสิ่งที่ทางฝั่งของคุณเบนพยายามที่อยากจะบอกกับพวกเรานะครับก็คือตามสไตล์ของการลงทุนของเขาเป็นการกระจายความเสี่ยงเมื่อสักครู่นี้นะครับเห็นท็อป 10 holding ของเขาใช่ไหมครับเมื่อเปรียบเทียบกับทางฝั่งของ benchmark จะเห็นนะครับว่าถ้าเป็น benchmark เนี่ยนะครับน้ำหนักในการลงทุนหุ้น10ตัวแรกเนี่ยอาจจะค่อนข้างเยอะหน่อยเกือบครึ่งหนึ่งของพอร์ตเลยทีเดียวแต่ถ้าเป็นทางฝั่งของ BlackRock นะครับก็ถือว่าน้อยกว่าตัว benchmark เยอะเลยนะครับ 23% บวกลบนิดหน่อยแล้วแต่ช่วงในขณะเดียวกันในเรื่องของโอกาสในการเข้าไปลง
ทุนเนี่ยก็จะมีความหลากหลายมากกว่าเพื่อเป็นการคว้าโอกาสสำหรับหุ้นเทคโนโลยีตัวใหม่ๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าโลกของเทคโนโลยีมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดนะครับจะไปยึดรูปแบบเดิมๆว่าตัวนี้เป็นผู้ชนะแล้วไม่ได้นะครับมันอาจจะมีตัวใหม่ๆที่เขามีความแข็งแกร่งเกิดขึ้นในอนาคตก็เป็นได้นะครับซึ่งเขาก็จะมีการกระจายความเสี่ยงเข้าไปลงทุนในหุ้นกลุ่มเหล่านั้นด้วยนะครับก็จะได้ไม่พลาดนะครับทุกโอกาสที่มันเกิดขึ้นอันนี้คือสไตล์ของทางฝั่ง BlackRock นะครับทีนี้ต้องกลับมาทางด้านของพี่เลี้ยงคุณเกียรติศักดิ์นะครับคือก็จะเห็นนะครับว่าทั้ง2กองนะครับรวมไปถึงสิ่งที่เราเคยมีกันมาก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับมีความน่าสนใจหมดรักพี่เสียดายน้องมากไม่รู้จะเลือกยังไงดีทางพี่เลี้ยงช่วยให้คำแนะนำหน่อยครับครับก็เป็นโชคดีของบลจ.กรุงศรีนะครับแล้วก็มีกอง global technology เนี่ยดีๆอยู่ด้วยกันถึง2กองด้วยกันนะครับแต่พอมีกองดีๆ2กองแล้วเนี่ยก็จะมีคำถามหนึ่งนะฮะที่ก็จะตามมาเลยว่าเอากองไหนดีนะครับ GTECH หรือ HTECH นะครับก็มาดูถึงความเหมือนแล้วก็ความแตกต่างกันก่อนนะครับสำหรับกอง KF-GTECH นะครับ Master Fund ก็คือตัว T.Rowe Price นะครับฝั่งของตัว HTECH เนี่ยนะฮะตัว Master Fund ที่เราไปฟีดเนี่ยก็คือตัวของ BlackRock สิ่งที่เหมือนกันก็คือทั้ง2กองทุนเนี่ยเน้นการลงทุนจากปัจจัยพื้นฐานนะครับแล้วก็เน้นในเรื่องของการทำ bottom up นะก็คือเลือกหุ้นรายตัวนะครับไม่ได้ยึดติดกับตัวดัชนีนะครับซึ่งสำหรับในเรื่องของตัวธีมการลงทุนหรือว่า sub sector ณปัจจุบันนี้นะครับทั้ง2กองทุนเนี่ยคล้ายๆกันนะครับก็คือลงอยู่ในส่วนที่เป็นซอฟต์แวร์แล้วก็เป็นอินเทอร์เน็ตนะประมาณครึ่งหนึ่งหรือว่าเกินครึ่งพอร์ตการลงทุนแต่ผมก็ต้องเรียนก่อนนะฮะว่าธีมการลงทุนนี้หรือว่า sub sector ตรงนี้เนี่ยที่ลงทุนอยู่ณปัจจุบันเนี่ยสามารถเปลี่ยนไปได้ตลอดเวลานะขึ้นอยู่กับมุมมองเพียงแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยยังเป็นซอฟต์แวร์แล้วก็เป็นอินเทอร์เน็ตนะครับตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่เหมือนกันนะคือลงทุนหุ้นแบบ bottom up นะครับเน้นหุ้นรายตัวจากปัจจัยพื้นฐานแล้วก็ sub sector เนี่ยคล้ายๆกันนะครับแต่แม้ว่า sub sector จะคล้ายๆกันเนี่ยแต่ว่าสิ่งที่หุ้นรายตัวเดี๋ยวเราไปดูที่ไปเห็นในส่วนที่มันเป็นท็อป 10 เนี่ยก็จะเห็นว่ามันก็แตกต่างกันไปนะครับมันก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับคราวนี้สิ่งที่สไตล์หรือว่าคาแรคเตอร์ที่แตกต่างกันนะครับประเด็นที่สำคัญประเด็นแรกเนี่ยก็คือขนาดของหุ้นที่ลงทุนนะครับในส่วนของตัว T.Rowe Price ก็คือตัว GTECH เนี่ยก็จะลงหุ้นที่เป็นขนาดใหญ่เยอะหน่อยนะครับก็อาจจะประมาณสักครึ่งหนึ่งนะครับที่เหลือก็จะเป็นหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กนะอีกสักประมาณครึ่งหนึ่งนะครับก็บาลานซ์กันไประหว่างหุ้นใหญ่กับหุ้นเล็กแต่ว่าถ้าเป็นตัว HTECH นะครับของตัว BlackRock เองเนี่ยหุ้นใหญ่จะลงในสัดส่วนที่ไม่เยอะนะครับค่อนข้างน้อยถ้าเราไปดูท็อป 10 นะซึ่งหุ้นในท็อป 10 ของตัวกอง HTECH เนี่ยจะเป็นตัวแบบหุ้นแบบ Giant Cap ทั้งนั้นเลยนะแต่ว่าน้ำหนักการลงทุนเนี่ยแค่ประมาณ 22% แค่นั้นเองนะครับก็มีการกระจายมีการลงทุนในตัวที่มันเป็นตัวใหญ่ๆเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับแต่ว่าจะไปเน้นในตัวที่มันเป็นขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็กเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ประเด็นแรกที่แตกต่างกันนะครับประเด็นที่2นะครับเนื่องจากว่าพอตัว GTECH ก็คือตัว T.Rowe Price เนี่ยลงหุ้นที่มันเป็นขนาดใหญ่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาสามารถบริหารได้เนี่ยคือเขาก็ลงหุ้นในน้ำหนักการลงทุนที่ค่อนข้างเยอะนะที่เราเรียกว่า high conviction นะครับทั้งพอร์ตการลงทุนเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ50ตัว50ต้นๆนะหรือบางครั้งเนี่ยน้อยกว่า50ด้วยซ้ำไปนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับของทาง HTECH ก็คือตัวของ BlackRock เนี่ยเนื่องจากว่าลงหุ้นตัวเล็กๆตัวกลางๆเยอะสิ่งที่เขา manage ได้นะครับสิ่งที่เขาลงหุ้นขนาดเล็กๆกลางๆเนี่ยก็คืออัลฟาเพื่อที่จะหาอัลฟาหรือผลตอบแทนที่สูงกว่าเบนช์มาร์กซึ่งเขาก็ทำได้ดีนะครับแต่คราวนี้ในแง่ของความผันผวนนะโดยปกติหุ้นกลางๆเล็กๆเนี่ยอาจจะมีความผันผวนมากแต่ว่าสิ่งที่เขาทำที่เมื่อกี้เขาก็โชว์ไปให้ดูเนี่ยก็คือเขาก็จะกระจายการลงทุนเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับพอร์ตการลงทุนของเขาเนี่ยก็จะเกือบประมาณ100ตัวด้วยกันนะครับแล้วก็ตัวที่หลุดท็อป 10 ลงไปเนี่ยก็จะลง 1% หรือต่ำกว่า 1% นะอาจจะลง 0.6 0.7% นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการกระจายนะลดความเสี่ยงของเขาในการที่เขาลงตัวพวกหุ้นกลางๆเล็กๆเยอะนะครับคราวนี้ในแง่ของการปรับพอร์ตหรือว่าที่เราเรียกว่า turnover ก็คือการปรับพอร์ตการหมุนพอร์ตเนี่ยนะครับเนื่องจากว่า T.Rowe ลงหุ้นใหญ่นะครับแล้ว T.Rowe ก็ลงแบบกระจุกตัว
นะครับที่เรียกว่าแบบ high conviction เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาเรียกว่าจำเป็นต้องทำแล้วเขาก็ทำด้วยนะครับทำได้ดีก็คือในเรื่องของการหมุนพอร์ตคือถ้าคุณลงกระจุกตัวเกิดมันมีอะไรไม่ดีขึ้นเนี่ยคุณก็ต้องปรับเปลี่ยนพอร์ตค่อนข้างเร็วนะครับเพราะฉะนั้น turnover ของกอง GTECH เนี่ยก็จะค่อนข้างสูงนะครับอาจจะเป็นในเรื่องของการลดความเสี่ยงด้วยลดความผันผวนคือพอมันมีข่าวอะไรไม่ดีก็ต้องขายนะครับแล้วก็จะใช้สไตล์เนี่ยในการหาอัลฟานะครับก็คือถ้าตัวอื่นที่เขาไม่มีแล้วมันดีๆมันลงมาเขาก็ต้องรีบเข้าไปซื้อเพราะฉะนั้น turnover ของเขาเนี่ยก็จะค่อนข้างสูงนะครับในเรื่องของการหมุนพอร์ตเมื่อกี้ทาง T.Rowe ก็โชว์ให้เห็นแล้วนะครับว่าแต่ละทุกๆ6 เดือนทุกๆ6 เดือนเนี่ยโฉมหน้าท็อป 10 เขาเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยนะครับ turnover ปีหนึ่งเนี่ยอาจจะมากกว่า 100%นะ 100% ก็คือต้นปีกับปลายปีเนี่ยพอร์ตไม่เหมือนกันเลยนะครับอันนี้คือความหมายของคำว่า turnover 100% ในขณะที่ตัวของ HTECH ของตัว backlog เองเนี่ยเนื่องจากว่าเขากระจายเยอะอยู่ละนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ย turnover ก็ไม่ได้หมุนเร็วนะครับอาจจะประมาณ 30% นะครับราวๆนี้นะครับอันนี้ก็คือส่วนที่แตกต่างกันในแง่ของตัว Master Fund แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของนโยบายในเรื่องของการป้องกันความเสี่ยงค่าเงินนะครับทั้ง2กองเนี่ยตัว Master Fund เองมี currency หลักก็คือ US ดอลลาร์นะครับระหว่างไทยบาทกับ US ดอลลาร์เนี่ยนโยบายการป้องกันความเสี่ยงก็แตกต่างกันตัว KF-GTECH เนี่ยออกมาก่อนนะครับแล้วเราก็จดเป็นในเรื่องของดุลยพินิจของผู้จัดการกองทุนนะครับในการป้องกันความเสี่ยงค่าเงินซึ่งณปัจจุบันนี้เนี่ยก็ป้องกันความเสี่ยงค่าเงินไปประมาณ 50% นะครับของ exposure ของกองทุนนะครับในขณะที่ตัว HTECH เองเนี่ยจะระบุชัดไปเลยว่าจะ fully hedge ค่าเงินก็คือป้องกันความเสี่ยงค่าเงินเต็มจำนวนก็คือไม่ต่ำกว่า 90% นะครับระหว่างไทยบาทแล้วก็ US ดอลลาร์นะครับเพราะฉะนั้นท่านจะเห็นได้แล้วว่าคาแรคเตอร์จริงๆแล้วเนี่ยนะมันแตกต่างกันเยอะนะหุ้นท็อป 10 ก็แตกต่างกันไซส์เดี๋ยวตัวกลางเดี๋ยวตัวเล็กการหมุนพอร์ตนะมีช้ามีเร็วนะครับแล้วก็ในเรื่องของการกระจายหรือว่าการลงแบบกระจุกตัวนะครับก็แตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็สุดท้ายสุดนะครับจริงๆผมก็จะพยายามหลีกเลี่ยงนะครับก็คือในเรื่องของตัวผลตอบแทนแต่ผมเชื่อว่ายังไงก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้นะฮะเพราะว่าสุดท้ายยังไงก็ตามผมว่าท่านก็ต้องไปหาวิธีหาข้อมูลมาเปรียบเทียบได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เอามาโชว์ให้เห็นไปเลยนะครับเพราะสุดท้ายเนี่ยผมอยากจะเรียนว่าในเรื่องของผลตอบแทนอาจจะเป็นแฟกเตอร์หนึ่งนะครับอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งเท่านั้นในการประกอบการพิจารณานะครับถ้าเราไปดูผลตอบแทนอันนี้เป็นในระดับของตัว Master Fund นะครับสีเหลืองเนี่ยจะเป็นของทางตัว T.Rowe Price นะครับก็คือตัว GTECH นะครับสีน้ำเงินเนี่ยคือตัว Backlog นะครับก็คือตัว HTECH นะครับถ้าเราดูเฉพาะผลตอบแทนเนี่ย 3-4 ปีหลังเนี่ยจะเห็นได้ว่า HTECH ก็คือตัวสีน้ำเงินนะของตัว Backlog เนี่ยสูงกว่าค่อนข้างเยอะนะสูงกว่าในแต่ละปีนะครับแล้วก็พอสะสมมาสัก4ปีแล้วก็ผลตอบแทนก็ถือว่าน่าจะชนะ T.Rowe ไปเยอะพอสมควรเลยนะครับถ้าเราดูแค่ผลตอบแทนเราบอกเราเลือก Backlog นะครับเราอาจจะเลือก HTECH ไปแต่อย่างที่ผมเรียนให้ท่านนักลงทุนนะครับว่าคือบางทีเราอยากให้ดูในเรื่องของสไตล์ของพอร์ตการลงทุนดูในเรื่องของคาแรคเตอร์มุมมองในเรื่องของการลงทุนด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราย้อนกลับไปให้ยาวขึ้นนะครับถ้าเราดูแค่4ปีเนี่ยนะแล้วเราจะดูเห็นว่ากอง HTECH ในชนะแต่ถ้าย้อนกลับไปเยอะๆเนี่ยเราเห็นไหมฮะว่ามันก็เป็นยุคของ T.Rowe เหมือนกันนะ T.Rowe เนี่ยเอาชนะตัว Backlog ได้ต่อเนื่องเหมือนกันในช่วงกลางๆนะในช่วงที่เกินกว่า4ปีย้อนกลับไปเนี่ยจะเห็นได้ว่าสีเหลืองมันก็สูงกว่าเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีมันก็ขึ้นอยู่กับจังหวะโมเมนตัมหรือว่าสไตล์หรือว่าหุ้นของกองทุนที่เขาลงทุนอยู่นั่นแหละนะครับว่าอาจจะมาในช่วงไหนนะครับก็อยากให้ดูในเรื่องของคาแรคเตอร์ดูในเรื่องของสไตล์การลงทุนมากกว่านะครับก็ผมสรุปอย่างนี้นะครับถ้าชอบกระจายนะถ้าชอบการลงทุนแบบกระจายตัวนะครับก็เป็นตัว HTECH นะครับแต่ว่าถ้าชอบแบบกระจุกตัวนะครับข้อดีของมันก็คือว่ามันเวลามันมาเนี่ยมันจะมาเร็วแล้วมันจะมาแรงมากนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะมีความผันผวนที่สูงกว่านะครับถ้าเป็นสไตล์นั้นนะครับก็เป็นตัว GTECH นะครับแต่ว่าถ้าเราบอกว่าเราอยาก diversify นะครับเราก็มีทั้ง2กองได้เพราะว่ามันค่อนข้างแตกต่างกันเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็น
หุ้นท็อป 10 ขนาดไซส์ของหุ้นนะอย่างที่เราได้อธิบายไปนะครับก็สามารถมีได้ทั้ง2กองทุนนะครับครับคาแรคเตอร์ไม่เหมือนกันสไตล์การลงทุนไม่เหมือนกันนะครับรวมถึงพวกเราด้วยนะครับจริตของแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเลือกให้ตรงกับจริตของเราหรือจริงๆแล้วจัดพอร์ตก็ได้นะอาจจะมีทั้ง2กองนะครับก็แล้วแต่กลยุทธ์ของแต่ละท่านนะครับทีนี้มีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านก่อนที่ไปที่คำถามนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้ได้รับทราบกันนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่เข้ามารับชมงานสัมมนานะครับในช่วงกลางๆนะครับอาจจะพลาดในช่วงต้นไปไม่เป็นห่วงไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับเพราะว่าคุณผู้ชมนะครับสามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้นะโดยเข้าไปที่เว็บไซต์ www.grungsiasset.com นะขออนุญาตย้ำอีกทีนะครับ www.grungsiasset.com นะครับหรือค้นหาใน YouTube ก็ได้นะครับกรุงศรี Asset Management นะครับช่องทางของ YouTube คือกรุงศรี Asset Management นะครับก็สามารถเข้าไปดูย้อนหลังกันได้ช่วงไหนที่ฟังไม่ทันอะไรยังไงเข้าไปดูนะครับแล้วก็สามารถจดกันได้นะครับจะได้เป็นข้อมูลให้กับทุกๆท่านในการตัดสินใจในการลงทุนนะครับโอเคสำหรับในช่วงนี้มีคำถามจากผู้ชมทางบ้านมานะครับถ้าท่านไหนยังมีคำถามอยู่ในใจนะครับอยากให้พิมพ์เข้ามาได้ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปได้เลยนะครับ so there is one question from the audience okay so first let me ask Kun Nick and then Kun Ben all right Tesla stock just dropped more than 20% within one day. So does the fund have any exposure in this stock? And what's your view on this correction? Is it the opportunity to buy or should we stay away from it? So let's start with Kun Nick. Well, so we do own a small position in Tesla in our fund. We have benefited from nearly a 300% gain in our Tesla position year to date in 2020. So we're sitting on significant profits. I would highlight that we have been trimming back our position into the strength, into that extreme strength, and it's a relatively small position in the fund today. So we're not overly concerned about the drop overnight. Tesla was caught up in the broader market volatility, but also there was some disappointment over the fact that they were not ultimately included in the S&P 500. Tesla is a great business, as Ben alluded to in his comments. The growth in electric vehicle demand is likely to remain in place and will go from strength to strength over time. And Tesla still has far and away the leading electric vehicle technology. So there are reasons to remain positive on Tesla over the long term. After such a strong run this year, it's probably unsurprising to see some profit taking from investors in that particular stock. So do you think that is the opportunity to buy more now at the moment? It depends on your investment horizon. This is one where there's been a lot of retail participation, and we could continue to see a little volatility near term. So you might want to stage your investment. But as we look out over the next 5 years or so, we think Tesla continues to be an attractive investment. All right, thank you. สำหรับคำถามแรกนะครับที่ถามกันเข้ามานะครับก็ถามว่าทางฝั่งของ Tesla นะครับของคุณอีลอน มัสก์เนี่ยนะครับก็มีการปรับตัวลงไปเมื่อวานนี้วันเดียวนะปรับตัวลงไปประมาณสัก 21% เลยทีเดียวนะครับหลายคนก็ตกใจนะครับว่าโอ้ลงมาขนาดนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องกลัวแล้วหรือเปล่านะครับหรือจริงๆแล้วเป็นโอกาสในการเข้าไปซื้อนะครับแล้วก็ทางฝั่งของกองทุนของทั้ง2กองเนี่ยเขามี exposure หรือว่าเข้าไปลงทุนใน Tesla หรือเปล่าเริ่มจากทางฝั่งของคุณนิกก่อนนะครับเมื่อสักครู่นี้เราเห็นนะครับว่าคุณนิกบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาถามว่ามีเข้าไปซื้อบ้างไหมสำหรับหุ้น Tesla คำตอบคือมีนะครับมีบ้างแต่ว่าสำหรับตัว position นะครับหรือว่าพอร์ตของเขาสัดส่วนเนี่ยถือว่าน้อยมากจิ๊บครับเล็กน้อยนะฮะในช่วงต้นปีที่ผ่านมาจริงแล้วก็ยังถือว่า enjoy นะครับเพราะว่าราคาหุ้น Tesla ปรับตัวบวกขึ้นไป year to date ตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้ขึ้นมาประมาณ3เท่านะเพราะฉะนั้นไอ้ที่ลงมาประมาณ 10% เนี่ยนะครับถือว่าปรับฐานไม่เยอะเลยนะครับแต่ถ้าถามว่าโอกาสในการเข้าไปลงทุนถามว่าเป็นโอกาสไหมก็ต้องตอบอย่างนี้ครับขึ้นอยู่กับว่ากรอบระยะเวลาที่เราลงทุนเนี่ยเรามองไว้ที่กรอบเท่าไหร่นะฮะสมมุติว่าเรามองว่า 5-10 ปี
ถ้าเราเชื่อนะครับในการลงทุนระยะยาวทางฝั่งของ Tesla ก็เป็นโอกาสเหมือนกันนะเพราะอะไรครับเพราะ Tesla เองตอนนี้เขาถือว่าเป็นผู้นำในเรื่องของตลาดรถยนต์พลังงานไฟฟ้าเทคโนโลยีเข้าไปไกลกว่าเพื่อนยอดขายไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะดีนะครับแล้วก็ภาพลักษณ์ก็ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับถ้าเป็นระยะสั้นมันก็มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันมีความผันผวนพอสมควรเลยทีเดียวนะครับโอเคทีนี้ต้องมาถามทางฝั่งของคุณเบนนะครับจาก BlackRock so what do you think คุณเบนIs it opportunity to buy Tesla? And do you have any exposure on that? In our fund, actually, Tesla is one of our top 10 holding. So we do have exposure to Tesla, but we actually bought it quite a long time ago. So actually, the profit is quite meaningful. It is actually more than we bought it more than a year ago. So actually, when it was like $200 something dollars per share before the split. The reason why we like this company is more about its ecosystem. It is more than just the delivery about the earnings. Of course, the earnings of the Tesla has been beaten expectations in past like 3 quarters in a row, and the delivery of the vehicles, the number of delivery actually beat expectation as well. But overall, our long-term optimistic view is based on the ecosystem that can be built on Tesla. It is actually not comparable to any traditional vehicle makers can do in the world. So it is if it is entry point or not, it really depends. I agree with it. It really depends on your investment horizon. So we don't have a crystal ball that's saying it will rebound or continue to drop in next like 1 week or like 5 weeks. But in the long run, we still maintain a very attractive fundamental view to Tesla. We believe this company, the whole EV system, sector, as I mentioned, it is one of the key themes we like, and the Tesla is one of the leader, and it is the only company can have the full like a closed-end ecosystem within that. So we maintain our optimistic fundamental view to Tesla in a longer run, but but in near term, I do see that quite big volatility to this name, given it is a huge retail participation. ครับ thank you สำหรับทางฝั่งของคุณเบนเองนะครับถามว่ามี exposure ไหมเข้าไปลงทุนใน Tesla หรือเปล่าก็มีและเมื่อสักครู่นี้ตอนแรกนะครับเขาบอกว่าอยู่ใน top 10 holding ซะด้วยซ้ำของพอร์ตนะครับแต่ว่าคุณพี่เลี้ยงนะครับคุณเกียรติศักดิ์เองก็ให้ข้อมูลเสริมด้วยนะครับว่าคำว่า top 10 ของเขาเนี่ยจริงๆแล้วน้ำหนักก็ยังน้อยนะเมื่อเทียบกับทั้งพอร์ตถูกไหมฮะประมาณ 1% แหละฮะเปอร์เซ็นต์กว่าเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นผลกระทบที่มันร่วงลงมาเนี่ยตรงนี้ถือว่าค่อนข้างจะน้อยนะครับผลกระทบไปที่พอร์ตเนี่ยถือว่าน้อยละนี่ยังไม่นับในช่วงก่อนหน้านี้ด้วยนะครับที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาพอสมควรแล้วในระหว่างทางจริงเขาก็มีการขายด้วยก่อนที่จะมีการสปลิตออกไปนะครับเขามีการสปลิตหุ้นด้วยใช่ไหมครับ5-1นะหลังจากนั้นตัวราคาหุ้นก็มีการปรับตัวสูงขึ้นไปต่อเล็กน้อยนะครับและตอนนี้ก็มีการร่วงลงมาแต่ก็มองว่าเป็นการปรับฐานระยะสั้นนะแต่คล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกับทางฝั่งของ T.Rowe Price นะครับที่มองว่าขึ้นอยู่กับระยะเวลาของการลงทุนด้วยถ้าสมมุติเรามองระยะเวลาในการลงทุนระยะยาวหน่อยนะครับถามว่า Tesla มีความน่าสนใจกันอย่างไรไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของ earnings นะครับที่เขามีการสร้างกำไรได้ติดต่อกันเป็นไตรมาสที่4อันนั้นคือมุมหนึ่งนะครับหรือแม้กระทั่งยอดการส่งมอบรถนะครับที่มากกว่าบรรดาพี่ๆนักวิเคราะห์ทั่วทั้งมุมโลกที่เขาวิเคราะห์กันนะครับก็ถือว่าบีทเลยนะครับหรือว่ามากกว่าที่มีการวิเคราะห์อันนั้นเป็นปัจจัยบวกก็จริงนะแต่ว่าเป็นปัจจัยบวกแค่ระยะสั้นระยะกลางแต่อยากให้มองไประยะยาวด้วยทางฝั่งของคุณอีลอน มัสก์เนี่ยเขามีการสร้างอีโคซิสเต็มไว้วางไว้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มีโอกาสไป disrupt นะครับสำหรับตัวอุตสาหกรรมอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังงานนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกรถยนต์ไร้คนขับแรงต่างอันนี้เพียงแค่ยกตัวอย่างให้เห็นภาพเรื่องของอีโคซิสเต็มที่เขาพยายามที่จะไปเจาะในแต่ละธุรกิจนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นระยะยาวเขายังชอบอยู่สำหรับการลงทุนในหุ้น Tesla นะครับ So there is another question from the audience. Do you use any cash strategy during the market correction like this? Let's start with Kun Nick. Well, no, the answer is no. We did not raise cash during the market correction back in February, March, and we have not raised cash over the past 2 or 3 days. Our approach really is to say that we have a really broad investment universe and an exciting investment universe that we can invest in. There should always be companies, there should always be stocks that we are excited about buying, and we should be more excited about buying them when we see a correction in prices. So our process when we see our favorite holdings sell off, as they have done recently and as they did earlier in the year, is to buy in and top up on those favored positions. So you basically just fully invest
all the time right almost yes we Okay. will sometimes allow cash to drift up but actually that's more when we're struggling for opportunities when Right. things feel too fully valued and we don't find that to be the case currently Okay got it สำหรับทางฝั่งของคุณนิก T.Rowe Price นะครับคำถามเมื่อสักครู่นี้นะคำถามก็คือว่าเรามีการเหมือนกับใช้กลยุทธ์ในเรื่องของการถือเงินสดหรือเปล่าว่างั้นเถอะนะครับในช่วงที่อาจจะเกิดวิกฤตนะเพราะหลายคนบอกว่าถ้าเป็นช่วงวิกฤตเนี่ยเราจะต้องมีการขายของอยู่ในพอร์ตของเราออกไปก่อนไหมนะครับแล้วรอจังหวะดีๆในการเข้าไปซื้อคำตอบของคุณนิกสำหรับกองนี้นะครับก็คือว่าไม่ได้ใช้กลยุทธ์แบบนั้นแทบจะ fully invest เลยนะครับหรือว่าแทบจะลงทุนตลอดเวลานะครับถามว่าเพราะอะไรครับเพราะเขาเน้นลงทุนนะครับในการมองหาโอกาสในการลงทุนหุ้นตัวที่ดีๆที่เขามองว่ามีโอกาสไปต่อเนี่ยนะครับถ้ามันมีการปรับตัวลงมาเขาก็จะเข้าไปซื้อเข้าไปสะสมนั่นคือสไตล์ของเขานะครับถ้ามันเกิดกรณีเช่น fully เหมือนกับว่าเต็มมูลค่าแบบ fair value เต็มเลยนะครับก็อาจจะมีบ้างที่ขายออกมาแต่ณเวลานี้หรือว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ค่อยเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนั้นเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือว่าส่วนใหญ่จะลงทุนแทบจะเต็มพอร์ตเลยนะครับ What about you คุณ Ben from BlackRock so did you have any cash position during the crisis Yeah, I think by end of last month, we do have a high single-digit cash position in our portfolio, but it is not due to we deliberately increase the cash. Actually, we have been holding a relatively high cash level since beginning of the year to date. The key reason behind it that actually is mainly due to the inflow rather than we like to keep a high cash level. We actually dedicated to full investment, but just our investment team. We normally we will not like to trade up all the existing positions. We like to use the inflows to capture new opportunities. So actually, in the time while there could be a period of time that some of the cash sitting on the balance sheet. So that is what's the case now. But year to date, we have like high single-digit cash level, but we dedicate to full investment. ครับสำหรับทางฝั่งของ BlackRock เองนะครับคือถามว่ามีแคชไหมมีเงินสดไหมจริงๆก็มีบ้างนะครับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาก็จะเห็นนะครับว่ามี inflow นะครับคือน่าจะหมายถึงว่านักลงทุนเนี่ยก็ใส่เงินเข้ามาที่กล่องเขาเยอะพอสมควรนะครับแต่ในท้ายที่สุดเขาก็พยายามจะมองหาเลยครับว่าตรงไหนที่มีโอกาสในการลงทุนก็เอาเงินตรงนี้นะครับเข้าไป invest เข้าไปลงทุนนะครับในหุ้นเพราะเขาเป็นลักษณะของการกระจายความเสี่ยงอยู่แล้วนั่นเองนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับข้อมูลน่าจะครบถ้วนนะครับทั้งมุมมองของโอกาสแล้วก็ความเสี่ยงในการลงทุนในหุ้นเทคโนโลยีเซกเตอร์นะครับซึ่งทางด้านของทั้ง3ท่านเองเดี๋ยวจะเข้ามาพูดถึงเรื่องของ Key Takeaways เดี๋ยวเริ่มต้นจากทางฝั่งของพี่เลี้ยงคุณเกียรติศักดิ์ก่อนแล้วกันนะครับ Key Takeaway จากเรื่องนี้คืออะไรครับเชิญเลยครับครับก็ถ้าถามว่าทำไมต้องเป็นกลุ่มเทคนะฮะอันนี้ผมเชื่อว่าทุกท่านก็คงจะบายไอเดียอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าผมสโคปเข้าไปใกล้หน่อยว่าทำไมจะต้องเป็นกลุ่มเทคณตอนนี้นะครับทำไมจะต้องเป็นณปัจจุบันนี้คือถ้าเราดูในแง่ของตัวระดับราคาก่อนนะที่หลายคนอาจจะมองว่าเนี่ยเป็นอุปสรรคแหละที่ไม่ซื้อนะครับก็ต้องเรียนก่อนว่ามันไม่ได้บับเบิ้ลนะครับมันอาจจะแพงในระดับปานกลางนะค่อนมาทางสูงนิดหนึ่งแต่ไม่ได้ถึงกับแพงมากนะครับซึ่งวิธีที่จะลดความเสี่ยงจากเรื่องของการในเรื่องของระดับราคาเนี่ยก็คือเราถือให้ยาวขึ้นนะครับแล้วเอาเข้าจริงๆณtiming ในปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าดีพอสมควรแล้วนะครับที่ตลาดเนี่ยคอลเลกลงมาที่ระดับประมาณเกือบ 10% ได้นะครับอันนี้คือในแง่ของตัว valuation ไม่ถูกฮะแต่ผมคิดว่ามันก็ไม่ได้แพงจนเกินไปนะครับก็สมเหตุสมผลกับอีกประเด็นหนึ่งนะที่ว่าทำไมเราควรจะต้องมีเทคในตอนนี้นะครับคือเราเห็นแล้วว่าตัวเทคเองเนี่ยมันเป็นเทรนด์ใหญ่ของตลาดหุ้นโลกนะครับแล้วก็การที่หุ้นมัน outperform มาในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดจากเรื่องของ earning มันเกิดจากเรื่องของผลประกอบการเนี่ยที่มันเกิดขึ้นจริงๆนะครับแล้วก็ในช่วงนี้นะครับแล้วก็เราอาจจะมองไปที่ประมาณ 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ยภาพของเศรษฐกิจโลกนะภาพของตัว GDP เองเนี่ยก็คงจะเติบโตได้ในระดับที่ค่อนข้างต่ำมากนะครับก็คือถ้าบวกก็บวกแบบอ่อนๆเลยแหละนะครับไม่นับช่วงที่ recover กลับขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเองหลายๆบริษัทหลายๆอุตสาหกรรมเองเนี่ยถ้าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือพึ่งพากับภาพรวมเศรษฐกิจโดยทั่วไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่คุณก็จะต้องโตได้ในอัตราที่ค่อนข้างต่ำตามภาพเศรษฐกิจโลกตามภาพ GDP ที่เกิดขึ้นแต่ว่ากลุ่มหรือว่าบริษัทที่มีนวัตกรรมนะก็คือหลักๆก็คือกลุ่มเทคนั่นเองเนี่ยนะมันสามารถโตได้ด้วยตัวของมันเองนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันก็จะมีโกรธ
ที่สูงกว่าปกตินะสูงกว่าอุตสาหกรรมอื่นๆและณปัจจุบันเนี่ยเป็นที่ต้องการของนักลงทุนแล้วก็ของตลาดหุ้นนะครับก็คือ growth ที่เรียกว่า growth ที่สามารถเติบโตได้มากกว่า superior growth ตรงเนี้ยนะครับกลุ่มเทคเนี่ยสามารถ deliver ได้นะครับก็ยิ่งนะทำให้กลุ่มเทคเองมีความน่าสนใจมากขึ้นในช่วงนี้ครับครับขอบคุณมากนะครับ What would be your last few words to the audience and what would be your key takeaways to the audience so let's start withคุณนิก Sure. So key takeaways I think from us would be that to say, the coronavirus situation, the pandemic this year has really helped the world to understand the power of some of these companies, and it has helped to accelerate many of the trends that we really like. Things like e-commerce, things like Netflix and streaming video, things like the need for companies to be able to work with their associates remotely. So the adoption of cloud-based software, for example. The second thing is that this idea of a digital transformation of the world around us continues to be a very powerful long-term trend. So although we have seen lots of companies benefit from COVID-19 in 2020, we also want to be investing in companies that are going to be benefiting from that powerful long-term story. And the third thing is to say that it's important to remain active and important to remain opportunistic in the face of volatility and to really try to take advantage of periods of volatility such as what we've seen in markets over the past 2 or 3 days. Thank you very much สำหรับทางด้านของคุณนิกเองนะครับก็ฝากทิ้งท้ายเอาไว้อย่างนี้นะครับบอกว่าเรื่องของโควิด -19 มันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายหลายเทรนด์ยังไงก็มาอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าโควิด -19 เองเร่งให้เกิดขึ้นเร็วขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ e-commerce เรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของดิจิทัลเรื่องของซอฟต์แวร์และที่สำคัญครับเทรนด์เหล่านี้จะอยู่ยั้งยืนยงไปอีกตราบนานแสนนานเลยทีเดียวเพราะมันเป็นเรื่องของพฤติกรรมของผู้บริโภคที่มีการเปลี่ยนแปลงไปจริงๆนะครับแล้วก็เรื่องของสตรีมมิ่งวิดีโอก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับเราดู Netflix กันค่อนข้างจะบ่อยนะครับแล้วก็นานมากขึ้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับการลงทุนมันก็จะมีความผันผวนมี volatility นะครับแต่ว่าถ้าเป็นสไตล์ของ T.Rowe Price เขาก็บอกว่าก็ในเมื่อมันมีความผันผวนแบบนี้เราต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสสิตามสไตล์ของเขาก็เป็นแบบ active นะครับแต่ว่าเอาละในเรื่องของมุมมองการลงทุนก็ลงทุนระยะยาวก็จะช่วยได้นั่นเองนะครับ so what about you คุณเบน Yep, sure. Our view is the technology is a long-term theme and it is disruptive to all the industries. No matter we are in a pandemic or not, actually we do see the trend has been happening for years, but just the COVID-19 outbreak accelerates all this kind of trend. So as I mentioned, all the industries rely certain technologies to function as of now. So it is like very, very impactful and it is a long-term trend with certainty. So we like to invest in those kind of themes with a long-term sustainability and certainty. We understand a lot of volatility concern or valuation concern behind the technology, but our view is if you look at long-term on the potential like the cash inflow or the like long-term earnings growth, we do see that valuation should be like justified given the very exciting growth in the long run. The themes we like, for example, the AI, 5G, cloud transformation, and the autonomous and the electric vehicles, they all actually can provide a lot of opportunities for the investors. And we actually adopt a diversified approach to manage the risk and the volatility to capture opportunities besides the mega caps. Our fund has outperformed the benchmark and ranked in the first decile among industry peers over the 1 year, 3 and 5 year periods. And we continue to strive for the performance for our investors. ครับสำหรับทางด้านของคุณเบนเองนะครับก็ฝากทิ้งท้ายอย่างนี้นะครับเรื่องของกลุ่มเทคโนโลยีนะครับยังไงก็มาอยู่แล้วจะมีโควิดหรือไม่มีโควิดยังไงก็มาแน่ๆนะครับเพราะว่าเขามีการปรับตัวได้ค่อนข้างจะเร็วแล้วก็พฤติกรรมผู้บริโภคนะครับก็มีการใช้เรื่องของเทคโนโลยีเหล่านี้เยอะมากๆเลยนะครับถามว่ามีธีมไหนที่น่าสนใจก็ไล่เรียงกันไปตั้งแต่ 5G AI Cloud นะครับ Internet of Things อะไรต่างๆนะครับรวมไปถึงรถยนต์พลังงานไฟฟ้ารถยนต์ไร้คนขับเป็นต้นและสิ่งเหล่านี้จะเป็นเทรนด์ระยะยาวด้วยนะครับกลยุทธ์ของเขา
คือลงทุนยาวๆนะครับแล้วก็กระจายความเสี่ยงด้วยผลตอบแทนในช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าค่อนข้างจะเอาเปอร์ฟอร์มเมื่อเปรียบเทียบกับหลายๆกองด้วยนั่นเองนะครับและถามว่า valuation แพงไปไหมนะครับก็ขออนุญาตย้ำนะครับถ้าหากว่าเปรียบเทียบกับสิ่งที่บรรดาบริษัทหรือว่าเทคโนโลยีเหล่านี้เข้าไป disrupt ต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้ค่อนข้างจะ fair นะครับหรือว่า justify ก็เป็นคำอธิบายที่สามารถอธิบายได้บ้างนะครับว่าทำไมหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีถึงปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างจะเร็วแล้วก็แรงในช่วงเวลาที่ผ่านมานั่นเองเพราะว่าผลประกอบการมันมาจริงๆครับเติบโตจริงๆนะครับแล้วสำหรับในช่วงท้ายนี้นะครับขอความกรุณาให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับได้กรุณานะครับทำแบบสอบถามที่อยู่บริเวณด้านล่างนะครับก็จะมีไม่กี่ข้อนะครับเพื่อที่จะเป็นฟีดแบ็กให้กับทางทีมงานของเรานั้นรวบรวมแล้วก็ไปพัฒนาสำหรับการจัดสัมมนาครั้งต่อๆไปนะครับขอความกรุณาตอบแบบสอบถามด้วยนะครับนอกเหนือจากนี้นะครับท่านสามารถดูย้อนหลังกันได้ที่ YouTube โดยการพิมพ์เข้าไปนะครับโดยใช้ชื่อว่ากรุงศรี Asset ครับย้ำอีกทีครับกรุงศรี Asset ครับหรือว่าจะไปดูที่เว็บไซต์ก็ได้นะครับเอาละครับสำหรับช่วงนี้ครบถ้วนนะครับทั้งมุมมองโอกาสและความเสี่ยงรวมถึงวิธีคิดสไตล์การลงทุนด้วยนะครับก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลดีๆให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับยังไงศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้หรือท่านไหนถ้าว่ามีข้อสงสัยอย่างไรก็สามารถโทรมาได้ที่บลจ.กรุงศรีนะครับสำหรับช่วงนี้ผมอีกบรรพตและทีมงานลากันไปก่อนนะครับขอให้ท่านโชคดีและอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ